กิ่งมอนูดกูดมอร์นิ่งสวัสดีคลิปสวัสดีครับขณะนี้เวลา9โมงครึ่งหรือว่า9นาฬิกา30นาทีนะครับขอให้คุณหน้าตาดีมีความสุขไปแล้วครับสวัสดีคลิปเฮ้ตอนนี้มีคนดูเข้ามาทั้งหมด0คนนะครับพูดอะไรวะนะครับผมเดี๋ยวจะรอคนเข้ามานะครับจะเล่าว่าวันนี้พูดเรื่องอะไรวันนี้จะพูดเรื่องมึงไม่มีวันทำได้นะมึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้ผมจะพูดตั้งแต่ตอนนี้จนคนเข้ามาเลยกันมึงไม่มีวันทำได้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 อ่ะเข้ามาแล้วครับ1คนมึงไม่มีวันทำได้ครับผมมึงไม่มีวันทำได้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 สวัสดีคลิปคุณไนท์มึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้เฮ้ยอาชาวไม่เอาอ่ะอาชาวบอกว่าเดี๋ยวทำให้ดูมึงไม่มีวันทำได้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 บอกตรงนะมึงไม่มีวันทำได้อ่านปากเนี่ยมึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้เชื่อสิเชื่อกูสิมึงไม่มีวันทำได้ถ้า10คนแล้วเดี๋ยวจะเลิกพูดเพราะรำคาญตัวเองเหมือนกันมึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้อ้าว10คนเฉยเลยชิบหายแล้วสวัสดีครับผมชื่อโชกุนเชอาชาวไนท์สวัสดีคลิปสวัสดีครับมีสมาคมเป็ดโปเข้ามาหรือเปล่าถ้าเข้ามากดติ๊กเกอร์กดหัวใจกดอะไรก็ได้กดไปใครยังไม่เป็นสมาชิกมึงทำได้เฮ้ยมึงสามารถกดเป็นเป็ดโปได้มีเป็ดโปหัวหน้าเป็ดโปและหัวหน้าเป็ดโปชุดแป้งทอดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวจะมีวิดีโอแปลกๆมาให้ดูสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเลเวลสูงนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอาจจะไม่ได้เป็นระบบที่ดีเลิศมากๆแต่พยายามเซตอัพอยู่แล้วก็ยินดีมากๆที่คุณเข้ามานะครับผมเคนซีทีเอชบอกว่าสวัสดีครับชื่อคลิปปลุกผมเลยครับทีนี้ก็บอกว่าคุณทำไม่ได้มึงไม่มีวันทำได้มึงบ้าปะเนี่ยที่มาพูดอย่างเงี้ยมีเหตุผลก็คือว่าเคยนึกถึงวันหนึ่งที่แบบคนแม่งบอกเราว่าเราทำไม่ได้ไหมเคยได้ยินมีช่วงหนึ่งทำงานร้านอาหารแล้วเขาก็บอกว่าคือเหมือนเราทำร้านอาหารแล้วก็ยังเสิร์ฟอยู่แล้วก็มาเริ่มฝึกดีไซน์แล้วพอทำไปทำมาเนี่ยเขาบอกว่ามึงไปทำอย่างอื่นเถอะไปทำร้านอาหารเถอะเสิร์ฟมาดีแล้วเหมือนมันเป็นคำที่แบบสะกิดใจมากๆแบบมึงบ้าปะเนี่ยกูเพิ่งฝึกทำดีไซน์แล้วกูก็เพิ่งเรียนศิลปะกูไม่ได้แบบเก่งโดยกำเนิดนะเว้ยกูอะต้องการโอกาสกูต้องการกำลังใจพอเจอคนที่แม่งอคติกับสิ่งที่เราทำมันไม่ท้อนะคือฟังแล้วแบบขึ้นว่าแบบกูต้องทำให้ได้มึงบอกได้ไงว่ากูทำไม่ได้ไอ้โอ๊กมึงมีวันทำได้มึงทำได้คุณทำได้เธอทำได้ฉันทำได้ก่อนที่เราจะไปฟังคนข้างนอกที่เราไม่แคร์เนี่ยสมมุติว่าคุณอาจจะไม่ได้แคร์ผมขนาดคนรอบตัวของคุณคนที่มีอะไรกับคุณคนที่รับรู้ปัญหาของคุณคนที่รับฟังปัญหาของคุณคนที่รับผิดชอบชีวิตของคุณอย่างพ่อแม่พี่น้องคนที่หาเงินมาให้คุณคนที่ทำงานให้คุณคนพวกเนี้ยเขาให้กำลังใจคุณได้ดีมากเลยเขาเรียกว่า inner circle เป็นเหมือนคนนี่คือคุณใช่ไหมนี่คือคุณอยู่ตรงไหนดิคุณอยู่ตรงนี้แล้วก็มีวงนอกวงแรกก็คือ inner circle เป็นวงในแล้วก็มีวงนอกมาซึ่งผมน่าอยู่นู่นผมอยู่ไกลมากเลยเป็นแบบพลูโตไกลๆแล้วผมมาบอกคุณว่าคุณไม่มีวันทำได้มึงไม่มีวันทำได้กับคนที่อยู่ภายในแล้วก็คนที่อยู่ลึกๆก็คือตัวคุณเองนั่นแหละถ้าตัวคุณเองแม่งตื่นมาแล้วบอกว่ากูไม่มีวันทำได้แล้วใครจะไปบอกคุณได้ว่าคุณแม่งทำได้คือแม่งเป็นเรื่องง่ายๆมากๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนตื่นมาแล้วแบบจะมีอารมณ์แบบกูแม่งทำได้ผมเป็นคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตในการตื่นมาแล้วให้กำลังใจตัวเองก่อนเลยเพราะว่าถ้าให้กำลังใจตัวเองไม่ได้ก็ให้กำลังใจคนอื่นไม่ได้เนาะสวัสดีครับเตชินสวัสดีครับสวัสดีคลิป
ผมจะเห็นสติกเกอร์ตัวเองยังไงวะเนี่ยอ๋อพูดถึงไหนละไม่มีวันทำได้ ทำได้สิครับผมตื่นขึ้นมากิจวัตรประจำวันนี่ผมทำให้ดูเลยนะผมตื่นมาผมทำอะไรก่อนสมมติว่าผมนอนอยู่ใช่ไหมนอนนอนง่วงเลยตื่นมาปุ๊บงัวเงียเปิดไฟปุ๊บเปิดไฟเสร็จผมก็จะยังไม่ได้จัดที่นอนนะก็ที่นอนก็ยังเซอร์อยู่ก็เริ่มจัดที่นอนปุ๊บวางให้เป็นระเบียบนี่คืออย่างแรกที่ทำพอทำแล้วก็มันก็มีระเบียบเสร็จเวลากลับบ้านมาเราก็มาเจอสิ่งนี้นอนหลับสบายหยิบน้ำขึ้นมา1 แก้วเทป้าเป็นเสียงเอฟเฟกต์เลยกินเสร็จปุ๊บมันก็จะโล่งแล้วก็จะเริ่มปวดขี้หรือเปล่าไม่รู้แล้วผมก็จะมาที่ห้องน้ำนี่มาห้องน้ำผมด้วยดีกว่ามาผมก็มาที่ห้องน้ำปั๊บมาห้องน้ำนะครับคุณมาห้องน้ำกับผมหรือยังครับห้องน้ำผมนะครับห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีกระจกเห็นกระจกไหมเห็นกระจกเนี่ยผมก็จะมามองที่ห้องน้ำแล้วผมก็จะบอกตัวเองว่าโอเค Good morning คือใจเนี่ยคืออยากออกเสียงเลยนะแต่ว่าบางทีเราตื่นเช้าแล้วบางทีคนก็จะยังไม่ตื่นกันเราก็ไม่อยากเป็นคนบ้าคนหนึ่งก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดประมาณเสียงประมาณหนึ่งแต่ใจเนี่ยคือเราต้องเสียงประมาณนี้นะโอเคอันนี้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมพูดภาษาอังกฤษ Good morning กูรักมึงขอบคุณที่ตื่นมาวันนี้ทำให้ดีที่สุด You're gonna be a good man You're gonna be a good son good brother good human for the world You're a good listener You're a good helper You're a good educator You're a good motivational speaker You're gonna get shit done You solve problem You fast You quick You funny You sexy You lovely You are surrounded with great people You are loved Thank you for waking up. You're gonna be a good boyfriend. You're gonna be a good husband. You're gonna be a good dad. Thank you for waking up, Oak. You're the best. You're the winner. I love you. Let's get it. เนี่ยผมก็จะบอกตัวเองทุกๆวันบอกเสร็จปุ๊บผมก็จะไปนั่งขี้นั่งขี้ให้ดูเลยนั่งขี้ปั๊บนี่นะครับนั่งขี้นะครับนั่งขี้ปั๊บขี้เสร็จตอนนี้ยังไม่เล่นมือถือนะมือถือยังวางอยู่ที่ข้างที่นอนนะไลฟ์ตรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยก็ผมก็จะนั่งขี้ไปปุ๊บบางทีก็ไม่ขี้ก็ไม่เป็นไรปั๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็จะกลับมาที่นอนผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะจัดเป็นอย่างนี้แล้วก็จะดูจัดอีกนิดหน่อยแล้วก็มานั่งสมาธินั่งเท่าที่นั่งได้คือบางวันก็เหมือนจะนั่งยาวบางวันก็เหมือนจะนั่งสั้นใจคืออยากให้มันนานเท่าที่จะนานได้แล้วก็อยู่กับลมหายใจว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันเข้ามาในจมูกเข้ามาที่คอเข้ามาที่อกเข้าไปที่ท้องแล้วก็ขึ้นมาที่อกขึ้นมาที่คอขึ้นมาที่จมูกแล้วก็ออกแต่ว่าในระหว่างที่หายใจเนี่ยจิตเราก็จะวิ่งเร็วเหลือเกินมันก็จะวิ่งไปแบบว่าอุ๊ยวันนี้จะเป็นไลฟ์วันนี้จะพูดเรื่องอะไรอุ๊ยนี่คิดถึงใครอุ๊ยเมื่อกี้ฝันอะไรเรื่องเงินเป็นยังไงชีวิตตอนนี้ถึงไหนแล้วมันคิดไปเรื่อยเลยทั้งมันก็จะได้สังเกตตัวเองว่าวันนั้นน่ะมีเรื่องอะไรที่มันคาใจหรือว่าเรื่องอะไรที่มันแบบพุ่งพ่านเหลือเกินแล้วแบบเอาออกไปจากหัวไม่ได้โจทย์ของมันก็คือไม่ใช่ห้ามมันห้ามไม่ได้ใจเรามันเร็วเหมือนลิงเร็วกว่าแสงเร็วกว่าทุกสิ่งเลยเราแค่สังเกตมันว่ามันคืออะไรแล้วก็ต้องฝึกหมั่นสังเกตไปเรื่อยๆพอรู้ปุ๊บก็แค่รู้หนอแล้วก็อย่าเพิ่งไปปรุงแต่งมันว่ามันจะเป็นยังไงวะมันเป็นอย่างนี้แต่เข้าใจได้แหละเวลาเราเครียดหรือว่าเราวิตกกังวลหรือว่านึกอะไรกับเรื่องนี้มากๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอยากจะคิดอยากจะปรุงอยากจะจินตนาการต่อมันกลายเป็นว่าไม่ได้อยู่กับลมหายใจอันนี้สำหรับผมคือนั่งสมาธิอย่างนี้ก็ไปรู้ตัวเสร็จปุ๊บก็มานั่งดูว่าลมหายใจเนี่ยมันถึงตรงไหนมันขึ้นมันลงมันเข้ามันออกมันยังไงก็สักพักหนึ่งสักประมาณ 5-40 นาทีให้สมองมันเคลียร์ก่อนว่าโอเครู้แล้วนะว่าวันนี้มันโฟลว์นะวันนี้มันเครียดนะคือถ้าเกิดมี journal เนี่ยผมก็จะเขียนว่าโอเควันนี้ mindfulness นี่เป็นยังไงเลเวลไหนวันนี้ฟุ้งซ่านไหมหรือไม่ฟุ้งซ่านพอนั่งเสร็จปุ๊บ
นั่นแหละผมก็จะเริ่มดำเนินชีวิตก็จะหยิบมือถือขึ้นมาป้าบโอเคเช็คว่าใครเป็นยังไงบ้างมือถืออุ๊ยขอบคุณครับมีคนสมัครเป็นเมมเบอร์1 คนสวัสดีคลิปสวัสดีครับสุดยอดเลยอ่ะดีใจจุงทำไมมันคอมเมนต์ YouTube มันไม่ขึ้นในแอปนี้แล้วขอบคุณครับผมยินดีต้อนรับสมาคมเป็ดโปนะครับผมทำไมถึงเป็นเป็ดโปคือตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรผมก็ตั้งไปเรื่อยแล้วมาเจออันหนึ่งคือเหมือนตอนที่พูดในคลิปแรกทำเรื่อง journal เนี่ยก็ผมใช้คำว่าเป็ดโปรแล้วมันเท่ดีอ่ะมันเหมือนแบบคนเราพอทำได้หลายๆอย่างหรืออยากทำหลายๆอย่างอ่ะมันก็เป็นเป็ดใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นเป็ดทั้งทีอ่ะมันก็ต้องเป็นเป็ดที่มันเป็นเป็ดโปรเหมือนมือถืออ่ะถ้าเป็น iPhone มันก็มี14แล้วก็14 Pro 16 Pro อะไรเงี้ยก็อาจจะในอนาคตจะมี10มีเป็ดโปรแม็กเป็ดโปร S อะไรไปเรื่อยแต่นี่ผมเป็นเป็ดโปรแล้วก็มีหัวหน้าเป็ดโปรแล้วก็มีหัวหน้าเป็ดโปรชุบแป้งทอดก็คือจะใหญ่ไปกว่านั้นบวกกับความกวนส้นตีนของผมนะครับผมก็จะเป็นโรคจิตเวลาเห็นเตียงตัวเองไม่ตึงก็จะขออนุญาตยัดหน่อยนะครับผมพูดเรื่องนี้ว่าตัวเราถึงทำไม่ได้คือพอเราตื่นมาแล้วเราบอกตัวเองได้นะว่ากูทำได้กูสุดยอดกูเต็มไปด้วยความรักกูเต็มไปด้วยคนที่ดีกูมีเป้าหมายว่ากูจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จกูรวย I'm rich I'm wealthy I'm a good learner คืออย่างน้อยเนี่ยมันเหมือนการยกน้ำหนักที่แบบจากที่แบบยกกล้ามแขนวันละหน่อยแล้วมันปวดอ่ะมันใช่แหละแรกๆมันก็จะไม่ชินแต่พอมันชินแล้วเนี่ยเหมือนก้านสมองมันก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยมึงแม่งทำได้มึงแม่งรวยมึงแม่งฉลาดมึงแม่งเก่งมึงอ่านหนังสือได้มึงพัฒนาตัวตนได้มึงเป็นคนที่ดีของสังคมได้มึงเป็นคนที่รักมึงเป็นคนที่จะเป็นลูกที่ดีเป็นน้องชายที่ดีเป็นพี่ชายที่ดีเป็นแฟนที่ดีเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีแล้วมึงอ่ะคือผู้ชนะมึงตื่นมาแล้วกูขอบคุณมึงมากเลยก่อหูตัวเองนี้ทุกวันถ้าตะโกนเสียงดังได้จะสนุกมากเลยรู้สึกว่าไม่สะใจแล้วเวลาเราไปเจอปัญหาหรือว่าเจอเหตุการณ์ที่แบบจะต้องใช้พลังความกล้าบางทีมันเหมือนออโต้เลยนะเรารู้สึกว่าเราทำได้อะเช่นยกตัวอย่างง่ายๆแบบปัญหาไม่ใหญ่มากเช่นสมมติว่าไปยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วจะโดดน้ำกับเพื่อนเนี่ยมันจะมีเซนส์บางอย่างของมนุษย์เฮ้ยมึงอย่าทำเดี๋ยวเจ็บมึงใจเย็นๆมึงต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอีกใจก็ไอ้เหี้ยอยากโดดว่ะชอบว่ะแม่งถ้าโดดแล้วแม่งจะมันได้แน่เลยอ่ะมันจะฟูลฟิลมันคือสิ่งที่กูชอบแล้วทำไมจะไม่โดดล่ะก็กูกลัวไงกูอยากปลอดภัยก็เลยไม่ได้โดดเอ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยในใจไม่จะมีอีกตัวหนึ่งโผล่มามึงทำได้แล้วมึงคือผู้ชนะมึงไปเดี๋ยวนี้เลยโดดป๊าตีลังกาแปะเจ็บอ้าวไม่เป็นไรเนี่ยก็เขาก็โดดกันหมดเนี่ยในปัญหาชีวิตเช่นเดียวกันถ้าเราไปเจอปัญหาระหว่างทางเรื่องการเงินการงานความรักอยากจีบสาวอยากกินของที่ไม่เคยกินอยากรวบรวมความกล้ามันเป็นขุมพลังจิตใจที่เราสามารถสกิดได้ทันทีแล้วก็เอาชนะมันได้ทันทีโดยที่แบบเริ่มจากตัวเองไม่ได้เริ่มจากคนอื่นมันบอกยากมากเลยมันเป็นประสบการณ์ที่คุณต้องเจอกับตัวเองนะแล้วไม่มีใครมาบังคับคุณได้เฮ้ยผมอ่านตรงนี้ก็ได้นี่หว่าสวัสดีคลิปผมอ่านตรงนี้ง่ายกว่าเยอะแต่เดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้นะผมจะอ่านตรงนี้5 ทุ่มไทยแล้วนะครับใช่แล้วมีคนบอกว่าให้ผมมาไลฟ์ตอน5 ทุ่มไทยน่าจะดีก็คิดว่าเป็นไงบ้างครับใครอยากให้ผมมาไลฟ์ตอนไหนพูดเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ผมยังเปิดรับเสมอนะครับเป็น membership เป็ดโปรหัวหน้าเป็ดโปรและหัวหน้าเป็ดโปรชุบแป้งทอดใครไม่ลำบากอะไรวันละ5 บาท10 บาทก็หยอดเข้ามาครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะผมอยากมีวันหนึ่งที่สามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกเพื่อมีครอบครัวมีลูกหรือจะมีธุรกิจที่มันต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้ก็อยากหาอินคัมที่มัน
ทำงานออนไลน์ได้แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชอบพูดให้แรงบันดาลใจทุกครั้งที่ได้พูดก็ให้แรงบันดาลใจตัวเองแล้วก็ได้ฝึกฝนการพูดการใช้ภาษามือภาษากายเสียงเนื้อหาต้องไปหาข้อมูลมาก็เป็นหนึ่งในงานศิลปะที่ผมมอบให้กับตัวเองเป็นเรียกว่าเป็น lifelong goal แล้วกันก็คือทำยาวๆทั้งชีวิตตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีมันออกแบบมาให้เป็นสิ่งนี้ก็ทำสิ่งนี้ไปนะก็สวัสดีทุกคนนะครับผมมาแล้วครับ Valora S สวัสดีครับจอติงหน่องบอกว่าพี่ครับเคยใช้เห็ดไป1 รอบติดลูปเป็นระยะเวลา5 เดือนในตอนนั้นรู้สึกทุกอย่างบนโลกเชื่อมโยงกันเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในตัวตนเข้าอกเข้าใจคนพอมาวันนี้อาการนั้นหายไปแล้วเหมือนอีโก้จะพุ่งสูงมากผมควรใช้อีกสักรอบไหมครับผมบอกไม่ได้มันพวกไซคาเดลิกถ้าเป็นภาษาไทยมันคือยาประสาทหลอนประสาทถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันคือยาชนิดหนึ่งที่เอาไว้กดประสาทเป็นสมุนไพรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติทีเนี้ยเราเกิดมาแบบไหนเข้าใจโลกแบบไหนมันไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาแล้วก็ไม่เคยเข้าสู่ศาสนาใดเลยไม่มีความรักไม่มีความเข้าใจในแบบที่บางคนเข้าใจไม่ได้เกิดความเมตตาโดยกำเนิดไม่ได้เกิดความโกรธหรือว่าไม่ได้เกิดความรักคือทุกคนมีอารมณ์ต่างกันนั่นแหละที่ผมจะพยายามจะพูดถึงแล้วก็มีแบ็กกราวด์ชีวิตที่ต่างกันมันไม่ได้หมายความว่าคุณไปใช้เห็ดแล้วแบบว้าวคุณจะเจอโลกแล้วทุกอย่างเชื่อมต่อคอนเนคกันมีความสุขอีโก้ลดลงแล้วก็พอเพียงกับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่ใช่ไปรักคนที่รักมันอาจจะเป็นอาการเขาเรียกว่าหลงไซคาเดลิกอยู่แป๊บหนึ่งมันจะล่องลอยอยู่ในสมองเราเนี่ยประมาณสักพักหนึ่งผมให้คำนิยามไม่ได้เหมือนกันแต่มันจะมีคำเรียกอยู่คือมันเป็นภาวะที่อยู่มันจะทำให้เราอยู่ในสเตจนั้นแล้วเราก็จะวงเวียนวนอยู่ในความคิดนั้นแล้วเราจะออกจากตรงนั้นไม่ได้พอคุณออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้หวนกลับไปถ้าคุณไม่ต้องใช้แล้วคิดถึงเรื่องโลกแล้วคุณมีความสุขได้ผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่ถ้าคุณใช้แล้วคุณหาประโยชน์จากมันได้คุณเจอโทษจากมันน้อยแล้วคุณไม่เป็นทาสมันคุณไปใช้เลยแล้วก็ใช้อย่างมีสติใช้อย่างมีชาแมนมีไกด์ไลน์ใช้อย่างมีวิธีคือการใช้พวกไซคาเดลิกดรักเนี่ยพวกเห็ด LSD ayahuasca วาชก้า EMT อะไรก็ตามพวกสายเนี่ยมันแบ่งได้เป็น3 สายentertain หรือว่า recreational ก็คือใช้อย่างแฮปปี้มีความสุขสนุกสนานเอาไปใช้กับเพื่อนๆมีความสุขเพราะว่าฤทธิ์มันก็จะอยู่พักหนึ่งแล้วเราจะเกิดความรู้สึกรักรู้สึกสนุกสนานมากมันก็ในบางคนเขาก็ใช้กันเพื่อสิ่งนี้บางคนใช้กันเพื่อspiritual connection เชื่อมต่อทางจิตวิญญาณทางจิตใจเฮ้ยเอาสมองของเราเข้าไปเชื่อมกับโลกเชื่อมจิตเชื่อมโลกเชื่อมความสัมพันธ์ความรักโดยใช้จิตที่มันพูดแล้วกูก็เหมือนเป็นอาจารย์อะไรสักอย่างที่เข้าไปอยู่ในพวกรายการโหนกระแสเนาะก็ไปทำอะไรก็เรื่องของคุณแต่ใช้อย่างระมัดระวังผมกังวลมากๆที่ผมมาพูดเรื่องนี้บ่อยๆแล้วก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่ผมไม่ได้ศึกษาอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ได้เป็นโปรเฟชชั่นอลพูดจากประสบการณ์เนาะก็อยากให้ระมัดระวังให้คุณไปศึกษาก่อนไปดูหนัง2 เรื่อง Fantastic ฝังใจเขาเป็นหนังวิทยาศาสตร์เรื่องเห็ดใน Netflix มีแล้วก็ Have a Good Trip Have Good Trip ก็จะเป็นประสบการณ์ของคนที่เป็นทั้งดาราคนธรรมดารวมๆกันเกี่ยวกับเรื่อง LSD แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง How to Change Your Mind ก็วิธีเกี่ยวกับการเปลี่ยนใจของคนก็ขอให้เป็นประโยชน์เนาะบางคนก็จะมีข้อเสียมีโทษของมันประสบการณ์ที่เขาได้มาแต่ส่วนใหญ่ของผมได้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังแล้วก็อยากจะพูดถึงมันในประเทศที่ผมพูดได้เนาะผมอยู่อเมริกาอยู่ไทยอาจจะพูดแล้วก็ยากนิดนึงไม่ว่าจะเรื่องสิทธิมนุษยชนกฎหมายสารเสพติดไลฟ์สไตล์โอกาสในการใช้ชีวิตผมก็พูดสิ่งที่ผมพูดได้เท่าที่ผมรู้แล้วก็ให้คนมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไม่ได้มาพูดในฐานะไลฟ์โค้ชคนก็จะมาเรียกผมเป็นไลฟ์โค้ชก็เรียกไปจะพูดอะไรก็พูดจะพูดถึงว่าผมเป็น
ไอ้คนยังไม่สำเร็จก็พูดไปพูดอะไรก็พูดไปผมไม่สนเพราะว่าผมตื่นมาผมอะบอกตัวเองว่าผมมาทำได้แล้วผมก็เก่งมากก็ DMT ไม่เคยครับคุณไนท์ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะผมก็ไปศึกษามาเพิ่มเติมเรื่องLSD เนี่ย LSD มันนี่จะพูดเรื่องคุณทำไม่ได้ทำได้กลายเป็นเรื่อง LSD คิมวรากรนะครับผมสวัสดีคลิปสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมเป็ดโปนะครับคุณทำได้เสมอไม่ว่าคุณจะทำน้อยทำเยอะทำมากแต่ขอให้คุณทำได้ทำไปมนุษย์เราต่างกันที่การกระทำนะครับไม่ได้ต่างกันที่ชีวิตระหว่างวันแล้วก็อายุมันเป็นเพียงเวลาที่สมการหนึ่งที่มนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกคนต้องใช้เวลามนุษย์ทุกคนมีข้อดีคือเป็นคนขี้ลืมเราจะลืมความเจ็บปวดความล้มเหลวความทรงจำที่มันไม่ดีแล้วเราก็จะมีความสุขได้อีกครั้งทุกครั้งที่คุณเจอประสบการณ์แย่ๆในชีวิตก็อย่าลืมใช้ข้อดีของการเป็นมนุษย์นะครับก็ลืมมันซะขออนุญาตลืมมันอาจจะยากแต่ว่าต้องใช้สมการนี่แหละครับก็คือเวลาเช่นเดียวกันในทางกลับกันถ้าคุณยังไม่เคยสัมผัสความสำเร็จหรือว่าความตั้งใจหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยให้ใช้เวลาพอเวลามันเข้ามาอยู่ในสมการแล้วเนี่ยเราไปเร่งมันก็อาจจะทำให้มันเร็วขึ้นได้แต่คุณก็ต้องแลกกับความเจ็บปวดความกดดันเพราะว่าคุณไปกดมันก็เวลามันค่อยๆไปถ้าเราสามารถใช้เวลาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้อย่างผาสุกสันติสุขไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนมันก็คงเป็นเรื่องดีกว่าหรือเปล่าถามใจตัวเองดูแต่ผมอยากเป็นคนหนึ่งที่สามารถตื่นขึ้นมาแล้วไม่เร่งรีบได้มีความสุขกับคนที่เรารักอยู่กับตัวเองได้บ้างในบางครั้งถ้าได้มีครอบครัวหรือมีแฟนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอยู่กับเขาแต่ว่าเราก็ต้องมีสเปซของตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่กับความสุขที่มีแล้วก็จึงไปให้ความสุขคนอื่นได้แล้วหลังจากนั้นก็จะออกไปนอกบ้านไปเจอกับผู้ร่วมงานคนรอบๆตัวสังคมแล้วก็ออกไปเจอคนในโลกที่มันอยู่ไกลมากๆอย่างพวกคุณโซเชียลมีเดียแล้วก็เชื่อมต่อกันในระยะที่มันไกลมากๆที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่สนับสนุนกันเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมใครเป็นสมาชิกเป็ดโปรครับกดติ๊กเกอร์กดไลค์เข้ามานะครับจับมีเท่ๆกดเข้ามาได้แล้วก็อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรก็บอกได้นะครับผมนี่ไฮคิงส่งรูปหน้ายิ้มมาแห่ใครพูดเรื่องอะไรนะGalaxy Man บอกว่าสวัสดีครับดูไลฟ์ครั้งแรกครับผมคุณนี่เป็นคนมีรสนิยมนะก็ฝากไว้ด้วยพี่คิดยังไงกับโชกุนเชบอกว่าพี่คิดยังไงกับเรื่องพีดีเนี่ยคือผมไม่ได้รู้จักแล้วก็เสพงานเขาส่วนตัวแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างไปนั่งดูข่าวเรื่องนี้เพราะว่าสนใจเรื่องตัวเองอยู่ว่ากูจะเอายังไงให้รอดตอนนี้เพราะว่าเดือนนี้ตอนนี้ที่ไทยคือเดือนตุลาแล้วนะผมยังเดือนกันยาอยู่วันที่30ตอนนี้กำลังจะ10 โมงจริงๆเดี๋ยว20 นาทีผมก็ต้องไปละผมมีนัดจะไปฝึกวิ่งชุนจริงๆคุณจะขับรถไปกับผมก็ได้นะถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมจะลากมือถือขึ้นรถไปแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยกันอีกประมาณ30 นาทีนัดกันไว้11 โมงก็เดี๋ยวจะไปที่นั่นคงไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ฝึกให้ดูนะแต่จะถามอาจารย์ก่อนไลฟ์ด้วยได้เปล่าเผื่อให้คนดูสนุกน่าสนใจใครอยากดูตอนผมฝึกวิ่งชุนก็บอกได้เนี่ยอันนี้ผมซื้อมาเขาเรียกว่ารัตทันริงนะฮะมันก็จะเป็นวงแหวนชนิดหนึ่งที่เอาไว้ฝึกวิ่งชุนก็เอาไว้ฝึกแบบว่าฝึกเขาเรียกว่าอะไรแทนที่จะฝึกกับคนหรือว่าฝึกกับหุ่นดัมมี่เหมือนในหนังที่แบบว่ายิปมันเขาฝึกกันก็ฝึกกับสิ่งนี้แล้วก็พวกท่าบางอย่างมันก็อย่างท่าล็อกคนเนี่ยตบแขนปุ๊บล็อกแขนก็สามารถใช้ได้ปึ๊บนั่นแหละ
ก็ยังไม่สำเร็จวิชาครับยังฝึกอยู่แต่เดี๋ยวจะไปฝึกเพิ่มแล้วก็เดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ไปฝึกก็จะอาจจะเข้มข้นหน่อยก็หนุกดีก็เป็นวิชาที่เอาไว้ป้องกันตัวเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันฝึกวินัยเราพอมันขาดวินัยตรงนี้ก็เหมือนแบบขาดอะไรบางอย่างว่ะเราเหมือนไปสัญญากับครูไว้แล้วเราอยากจริงจังกับมันแล้วก็สัญญากับตัวเองแล้วก็อยากจะหล่อเลี้ยงสิ่งนี้เรียนไปเรื่อยๆแบบมันจะทำอะไรได้ไหมอย่างน้อยๆคือเราได้วินัยกับตัวเองแล้วก็ในวันที่มีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราปกป้องคนรอบตัวได้เวลามีปัญหาคือถ้าเกิดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยต่อยตีไม่เคยมีเรื่องเลยแล้วก็คิดว่าตัวเองก็เป็นคนแข็งแรงเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าวันหนึ่งมีปัญหาจริงๆเราจะสู้เขาได้ไหมเราจะทำอะไรได้ไหมก็อันนี้เป็นศาสตร์หนึ่งคือถ้าเกิดเป็นมวยไทยเนี่ยเจอมาทั้งชีวิตแล้วก็รู้สึกว่ามันคือ impact เยอะคือดีนะอยากเรียนมวยไทยเหมือนกันแต่พอมวยไทยเนี่ยมันต้องโจมตีมันต้องใช้แรงกระแทกมันอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บตอนฝึกแล้วก็ตอนทำงานจริงสมมุติว่าเรามีปัญหากับคนหนึ่งใช้มวยไทยต่อยล่วงนี่คืออยู่อเมริกาเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเราไปทำเขาเราถูกเข้าคุกได้เลยนะคือการทำเกินกว่าเหตุบางทีมันไปใช้อารมณ์ด้วยแต่ถ้าเป็นหวิ่งชุนมันคือเหมือนมีหยินหยางต้องเล่าก่อนว่าหวิ่งชุนเนี่ยมันคือหยินหยางที่ค่อนข้างเท่คือมันเป็นศาสตร์ที่เขาฝึกกันมาแล้วก็สอนกันมาเพื่อเอาตัวรอดแล้วมันฝึกจากในวัดเนี่ยคือเอาไว้เพื่อปกป้องศาสนาก็คือพุทธศาสนาในประเทศจีนฝึกเพื่อเอาไว้ปกป้องตัวเองปกป้องวัดปกป้องโจรอะไรพวกนี้แล้วสมัยที่แบบเขาอยู่ในคุกหรืออะไรเขาเป็นวิชาที่ฝึกโดยผู้หญิงด้วยซ้ำมันคือวิชาปกป้องกันตัวแล้วแบบเอาให้ทีเดียวอยู่ใช้แรงน้อยที่สุดแล้วจบง่ายที่สุดแบบมันก็จะมีการแอคแท็กคอตาลิ้นปี่ซี่โครงจุดแบบเหมือนจี้จุดเหมือนในหนังเลยแล้วโตมากับหนังกังฟูเยอะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะชอบบูธลีว่ะชอบเฉินหลงว่ะพอได้ไปเรียนจริงแม่งแบบเฮ้ยแม่งมันว่ะแม่งแบบไม่คิดว่ากูจะแบบเฮ้ยทำอะไรพวกนี้ได้ที่คุณจะเห็นผมทำท่าอะไรพวกนี้บ่อยมันคือเหมือนพวกท่ามวยจีนคือคนรอบตัวผมก็จะมาเล่นแบบเฮ้ยเนี่ยตายละมึงตายละเนี่ยผมบอกมึงไปเรียนมากูฆ่ามึงแล้วนะพอเราไปเล่นจริงเขาแบบมึงเล่นแรงอ้าวชิบหายก็ หนุกดีแล้วในหวิงชุนนอกจากที่ทำจะโป๊ะให้มันให้คนนั้นหยุดเคลื่อนไหวหรือแบบแพ้เราให้เร็วที่สุดด้วยกำลังที่น้อยที่สุดให้มันถึงจี้จุดมันก็จะมีเรื่องการล็อกแล้วคนที่เราไปเรียนด้วยเนี่ยเขาสอนเป็นแบบโมเดิร์นหวิงชุนก็คือเป็นคนดำแล้วก็ไปเรียนที่ลานจอดรถไม่ได้เรียนแบบเป็นยิมเป็นอะไรนะเป็นลานจอดรถแบบของรัฐเนี่ยเป็นแบบที่ไปขึ้นรถไฟเขาเรียกว่าเป็นที่จอดรถของเมโทรก็เบาก็ไปที่จอดรถแล้วก็เป็นจานคนดำขับมอไซค์มาขับมอไซค์วินเทจมาก็มาสอนแล้วก็แบบจานเขาเป็นจริงว่ะเขารวบรวมศาสตร์ทั้งหวิงชุนศาสตร์ศิลปะป้องกันตัวฟิลิปปินส์มาเลเซียอะไรพวกนี้มารวมกันแล้วกลายเป็นว่ามันมีการใช้งานที่แบบใช้งานได้จริงแล้วก็นอกจากที่เราไปโจมตีหรือว่าปกป้องตัวเองแล้วเนี่ยมันมีการล็อกมีจังหวะมีอะไรเงี้ยมันทำให้การต่อสู้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเราล็อกให้มันจบแล้วก็เพ่นออกมาได้ไม่จำเป็นต้องไปปะทะนี่คือข้อดีของมันคือมีฮาร์ดมีซอฟต์แล้วก็บาลานซ์มีการทรงตัวมีการฝึกมีการบ้านให้มาฝึกที่บ้านแล้วก็มีช่วงนึงทำงานตลาดเขาบอกให้ไปลองล็อกคนอื่นอะไรเงี้ยล็อกจนคนรอบตัวด่าเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ก็เลยฝึกไปขำๆก็หนุกดีนะครับอ่านคอมเมนต์ต่อใครอยากให้พูดอะไรก็พูดมาได้เดี๋ยวอีก15 นาทีผมจะออกจากบ้านนะครับผมทำทุกวันเดี๋ยวก็ทำได้ถูกต้องครับผมเลื่อนไปไกลจัดแนนไอบอกว่าออกจากคอมฟอร์ตโซนทีละนิดเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับดีครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในคอมฟอร์ตโซนด้านไหนสิ่งที่คุณกล้ากลัวก็บอกตัวเองก่อนเอาง่ายๆเนี่ยเอาไม่ต้องไปฝึกวิชาไปวิ่งชุนเหมือนผมไม่ต้องไปไกลเลยไม่ต้องไปอ่านหนังสือไม่ต้องไปศึกษา YouTube อะไรเลยเอาแค่บอกตัวเองว่าคุณทำได้ให้ทุกวันเนี่ยคุณทำได้เปล่าอาจจะเป็นคอมฟอร์ตโซนก็ได้นะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำและถ้าคุณทำได้เนี่ยมันก็สเต็ปไปเรื่อยๆได้มีหนังสือขึ้นมาเนี่ยหนังสือภาษาอังกฤษที่แม่งเล่มเบลเลอร์เลยถ้าคุณมาเห็นมันแล้วก็แบบกูอ่านไม่ได้หรอกไม่มีทางถ้าเราอ่านไม่ได้เราทำความเข้าใจกับมันได้ไหมอย่างอันนี้อาจารย์เดวิดก็อกกินส์อยากอ่านมากเลยยังไม่ว่างแล้วก็วิมฮอฟเนี่ยอาจารย์ที่พาไปอาบน้ำเย็นไม่ได้ไปเรียนกับเขานะแต่เรียนกับลูกศิษย์ของเขาแล้วก็อ่านหนังสือผมก็รู้สึกว่าแม่งมีแต่หนังสือภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่คิดว่าตัวเองจะอ่านได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้พออยากกลับมาพัฒนาตัวตนอยากเอาตัวรอดให้ได้อยากศึกษาเรื่อง business ผมก็เลยมาศึกษาจากเรื่องที่สนใจเพราะว่าในสายอาชีพที่ผมอยากจะไปเนี่ยก็คือน่าจะเคยบอกในหลายๆไลฟ์แล้วล่ะมันก็มี3อย่าง inspirational entertain educational inspiration ก็คือผมอยากเป็น motivational speaker อยากเป็นนักพูดอยากเป็นคนให้กำลังใจเนาะก็ต้องไปศึกษาไปใช้ชีวิตไปล้มเหลวไปเข้าใจชีวิตไปหาหลักการไปหาวิธีไปหาคำคมไปหาเหลี่ยมที่เราสามารถทัชใจคนได้หาวิธีพูดยังไงให้เขาเข้าใจให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีให้เขาได้2 educational ก็เป็นสายให้ความรู้การศึกษาส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบฟิล์มชอบวิดีโอชอบงานศิลปะแล้วก็ชอบหวีเพราะว่าผมมีชอบการใช้ชีวิตชอบไซคาเดลิกก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเป็นหนึ่งในการศึกษาได้แต่ต้องศึกษาให้ครบถ้วนไม่ใช่มาพูดเหมือนข้านี่เป็นผู้รู้ที่สุดแล้วก็ไม่ได้อะไรอย่างฟิล์มเนี่ยเร็วๆเนี้ยผมก็เริ่มรวบรวมสมาธิแล้วก็เวลาได้แล้วตอนนี้น่าจะมีเวลามาทำไกด์ไลน์เรื่องการเล่าเรื่องฟิล์มหรือว่าสร้างคอนเทนต์ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่มแล้วก็ไปปัดเขาเรียกว่าอะไรบรัชปัดขี้เลื่อยความรู้ที่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเนี่ยเอามารวบรวมให้มันเป็นเนื้อหาเนาะแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีหลักการมากขึ้นแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้คนได้รู้ก็ถ้าในอนาคตเราสามารถไปเป็นครูภาคพิเศษได้หรือว่าเป็นโค้ชออนไลน์ก็น่าจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจผมอยากเป็นดิจิทัลโนแมดผมอยากทำอาชีพเนี้ยที่ไหนก็ได้บนโลกเนี่ยผมไลฟ์นี้ก็ได้ตังค์ผมไปนั่งพูดเรื่องฟิล์มก็ได้ตังค์เรื่อง LSD ก็ได้ตังค์มีความสุขกันได้สร้างความบันดาลใจให้คนแล้วก็ entertaining ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องการให้ความสุขกับคนเนาะก็เรื่องดนตรีผมก็ยังอยากทำดนตรีอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งใจแล้วว่าให้มันเป็นงานศิลปะเมื่อกี้มีคนเพิ่งถามว่าเมื่อไหร่พี่จะปล่อยเพลงเมื่อผมพร้อมตอนนี้ผมบอกตัวเองเสมอว่าผมทำได้ผมพร้อมแล้วก็ฝึกก็อย่างที่ตลาดผมก็จะร้องเพลงตลอดฝึกให้ได้มากที่สุดร้องให้ได้ดีที่สุดเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเอนเตอร์เทนคนให้ได้มากที่สุดร้องเพลงตัวเองให้ชัดให้ดีที่สุดแล้วก็ฝึกต่อไปนอกจากนั้นก็จะมีทำอาหารมีฮ็อบบี้เยอะผมเป็นพวกเป็ดโป แล้วก็อาจจะเขียนหนังสือมั้งในอนาคตก็มีคนบอกไลฟ์ที่แล้วว่าแบบเขียนหนังสือเลยสิถ้าอยากมีรายได้ที่มันหลากหลายก็น่าสนใจผมก็เลยจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มแล้วก็ศึกษาเพิ่มมาพูดเพิ่มหาข้อมูลเพิ่มว่าเขาทำอะไรกันคนต้องการอะไรเนาะก็คุณคิดว่ามันมีไอเดียอะไรดีๆให้ผมทำได้ก็แนะนำมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมอยากไปเจอพวกคุณนะตอนเดือนมกราประมาณสิ้นเดือนผมจะกลับไปที่ไทยไปงานน้าผมเนี่ยจัดงานชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเป็นงานอีสานม่วนอะไรสักอย่างม่วนแบบหนึ่งนะเป็นงานอีสานโมเดิร์นม่วนม่วนอะไรวะม่วนไอ้เหี้ยงานอะไรวะม่วนมันโชว์หรือเปล่าวะม่วนเดี๋ยวนึกออกแล้วจะบอกนะครับนั่นแหละคือเป็นงานอีสานมีสิงโตนำโชคมีลำไยไหทองคำมีศิลปินมากมายมีจากญี่ปุ่นมาด้วยคือเป็นสายแบบอีสานเซิงๆหน่อยแต่เป็นโมเดิร์นผมก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานเนาะแล้วก็มีงาน2วันที่31กับ1มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็น่าจะอยู่ไทยสักพักถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็จะจัดงานเหมือนรอบที่แล้วคือเป็นเหมือน Meet and Greet อาจจะเป็นเวิร์กช็อปอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ให้ได้มากที่สุดก็อาจจะมีเมอร์ชไปขายนะครับแล้วก็ได้เจอกันได้คุยกันแต่กำลังนึกอยู่ทำยังไงให้มันนวลที่สุดตอนนี้สิ่งที่ผมอยากทำคือผมอยากทำ challenge ก่อนที่จะไปเจอกันที่ไทยเนาะคือหลายคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาชีวิตกำลังเจอมรสุมแล้วพอมันไม่ได้มีโกที่มันชัดเจนว่าปีหน้าจะเอายังไงเนี่ยผมอยากทำ challenge เป็น challenge 2 เดือนที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไม่มากก็น้อยอย่างน้อย 1% ก็ยังดีปะวะก็ถ้าทำขึ้นมาเป็น challenge หลังจากนั้นก็มาเจอกันว่าแบบชีวิตก่อนที่คุณจะเจอ challenge กับหลัง challenge เป็นยังไงซึ่งตรงนี้ผมจะเอาทุกอย่างที่ผมอยากทำเลย inspiration education entertain น่าจะเป็นงานอาร์ตสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆแล้วก็ผมก็จะ challenge กับตัวเองด้วยว่าผมจะทำสำเร็จได้หรือเปล่าก็ผมอยากทำให้คนออกมาใช้ชีวิตเนาะแล้วก็ได้เป็นคนที่มีตัวตนในสังคมอาจจะเป็นคนสร้างไกด์ไลน์เขาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือว่าเป็นสตอรี่เทลเลอร์ที่ดีมากขึ้นหรือใช้เลนส์แค่ให้ตัวเองเก่งมากขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งก็ตามก็แนะนำกันมาได้ว่าผมควรทำชาเลนจ์อะไรดี2 เดือนเริ่มเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็วางแผนไปก่อนแล้วก็ใช้ชีวิตมันม่วนชื่นมั้งมันม่วนชื่นม่วนอะไรวะเนี่ยงานชื่ออะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคุณเป็นเป็ดโปรหรือเป็นคนธรรมดาก็ผมรักคุณทุกคนนะครับผมแล้วคุณก็ทำได้โอ้ยแป๊บหนึ่งนะรถขยะผ่านใจเย็นๆเบาๆกำลังไลฟ์อยู่นี่วันนี้เพิ่งตื่นมาก็มาไลฟ์เลยนะเนี่ยหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเฮ้ยอีกไม่เกิน10 นาทีต้องออกแล้วต้องเตรียมตัวมันม่วนชื่นไม่ใช่งานชื่ออะไรวะเนี่ยมันม่วนซื่นงานชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนใจเย็นตอนนี้คุณทำอะไรกันอยู่คุณเม้นเข้ามาได้นะตอนนี้อะไรเที่ยงคืนแล้วไปนอนไปใครง่วงก็ไปนอนนะครับใครยังไม่ง่วงก็นั่งฟังผมพูดไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณออกไปท่องโลกแล้วก็ไปเจอโลกที่ผมไปวิ่งชุนนะครับน่าเกลียดมากเลยเราไปทำงานให้เขาแล้วไม่รู้ว่างานที่เขาจัดเนี่ยชื่ออะไรผมจำได้ว่ามันชื่อมันม่วนชื่อหรืออะไรวะ
มันใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเอ้ยมาแล้วเจอแล้วจอยม่วนโจ๊ะโอ้โหกูไกลเลย มันม่วนชื่นจอยม่วนโจ๊ะนะครับจอยม่วนโจ๊ะมันม่วนชื่นเฮียนี่มีลำไยไหทองคำมีจินตลาภูลาภสิงโตนำโชครัศมีอีสานโซใครอีกเนี่ยโอ้โหชอบมากแนวนี้เลยจอยม่วนโจ๊ะจอยม่วนโจ๊ะนะจ๊ะโอเคกลับมาที่ไลฟ์ของเรานะครับผมไปซะไกลเลยผมติดรวมมิตรจุดที่บุตรรวมพลจุดที่บุตรบอกว่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอุ้ย56 คนแล้วมากันเยอะจังโชกุนบอกว่าติดตามตั้งแต่คลิปแรกที่ดูพูดเรื่องกัญชาก็ขอบคุณมากครับผมใครเลิกได้ก็ดีเลิกไม่ได้ก็ผมมีขายก็ใช้ชีวิตกันไปครับเจอประโยชน์ก็ใช้กับมันเจอโทษก็เดินออกมาครับง่ายๆสมการง่ายๆอย่าไปเสือกโง่ใช้กับชีวิตที่มันโง่ๆถ้าใครอยากใช้เงินให้มีประโยชน์ก็สนับสนุนผมได้นะครับผมเป็นเป็ดโปรครับผมสมาชิกเป็ดโปรเสียวันละบาทเดือนนึงโอ้สบายแต่จำนวนเยอะๆก็ทำให้ผมอยู่ได้เหมือนกันเป็ดโปรหัวหน้าเป็ดโปรถ้าใครมีกำลังทรัพย์ที่มากขึ้นก็มากขึ้นมาหน่อยใครอยากจะเป็นหัวหน้าเป็ดโปรช่วยแป้งทอดก็สุดยอดตอนนี้มีเพียง1 คนนะครับขอบคุณมากๆ Big and Om ลุยสำเร็จได้ทำได้แน่นอนครับผมเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงครับผมก็ปล่อยมาพร้อมนะครับแนนไอทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยนะครับพี่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีคนที่ทำได้เราเองก็ทำได้ถูกต้องครับผมให้ใจคุณไปแล้วคุณให้ใจให้ตัวเองด้วยนะทำให้ได้โรมิโอจูริสบอกว่าคนอะไรขนาดพูดยังคล้องจองนี่ยังคล้องจองใครเห็นเป็นต้องมองใครเห็นก็ต้องมาคุณเคยฟังเพลงไหมเพลงผมชื่ออะไรจ้องตาอยากให้เธอได้จ้องตาอยากให้เธอได้มองมาไม่ให้ใครได้จ้องนานนะดินแดนบอกว่าพี่ครับผมเป็นแพนิคครับแพนิคเรื่องความตายผมใช้ชีวิตไม่สนุกเลยครับพี่ควรทำยังไงดีผมหยุดนึกถึงมันไม่ได้เลยในสายไซคาเดลิกเนี่ยเขามีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือถ้าครอบครัวมีปัญหาทางจิตมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ควรใช้คุณควรมีที่ปรึกษาที่ดีนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณเกิดปัญหานี้ในชีวิตได้อย่างไรแล้วก็ปัญหาเนี้ยมันจะแก้อย่างไรแต่ผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาความตายผมว่าพุทธศาสนาเนี่ยสำหรับผมมันไม่ใช่ศาสนาด้วยซ้ำมันเป็นความเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติ understand สักอย่างเกี่ยวกับ nature เป็นภาษาอังกฤษคือ nature understanding เป็นการเข้าใจธรรมชาติเกิดการเจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้จังทุกขังอนัตตาสิ่งใดได้สิ่งนั้นมีสิ่งนั้นดับเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างไรผมก็ไม่เคยมีญาติหรือว่าคนที่รักใกล้ๆตัวเสียชีวิตไปแล้วก็หายไปจากโลกก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ผมพยายามทำใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้การคิดถึงความตายถ้าเราคิดถึงแล้วเราอยากให้เราตายมันอาจจะเศร้าไปนิดนึงนะในการเป็นมนุษย์เพราะว่ามันยากมากๆที่จะได้เป็นมนุษย์ถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองแล้วได้ให้คุณค่าตัวเองให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าด้วยเนี่ยอย่างผมก็พูดได้ว่าผมเคยคิดอยากจะตายเหมือนกันแบบมันเศร้ามันเครียดทำไมไม่จบไปวะแต่พอได้ช่วยคนอื่นหรือว่าหาคุณค่าได้แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตผมแม่งโคตรมีค่าเลยผมอย่ายอมแพ้ง่ายๆทุกวันนี้ผมมีปัญหาเรื่องเงินมีปลุกแล้วตอนนี้10:15ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกางเกงครับหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อตัวใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถไปด้วยกันเพราะว่ายังพูดไม่จบก็เรื่องความตายนะครับคุณก็ต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเองผมก็บอกไม่ได้ว่าคุณจะเป็นจะตายจะอยู่จะรอดจะดีจะร้ายยังไงผมเป็นคนธรรมดาแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนพูดอย่างคล้องจองเลยผมพูดให้มันรัวๆคนจะได้ไม่หนีไปไหนนะครับถ้าคุณยังฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งกดหนีไปถ้าผมเดินกลับไปแล้วคนน้อยกว่า50 คนผมงอนเลยนะนี่ผมกำลัง
แต่งตัวเนี่ยผมใส่กางเกงเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสลับไมค์แป๊บนึงนะผมก็จะพูดถึงเรื่องความตายต่อไปคุณไม่เป็นไรคุณทำได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ค่อยๆหาคำตอบชีวิตตัวเองไปเวลาจะพิสูจน์มนุษย์เท่านั้นเองค่อยๆให้เวลากับตัวเองคุณทำได้มีความสุขไปกับมันนะครับแม้ว่ามันจะมีทุกข์แล้วก็ไม่ว่าเหตุใดก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกต้องคิดถึงความตายตลอดก็ผมขออภัยแทนมนุษย์โลกแล้วก็ความไม่ยุติธรรมของโลกด้วยแต่ว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ถ้าคุณจะต้องใช้ชีวิตก็ผมพูดอะไรมากไม่ได้ก็อยากให้คุณมีความสุขนะไหนดูสิเหลือกี่คน52คนแน่สุดยอดโอเคเดี๋ยวผมจะไม่ได้ใส่หมวกแล้วก็จะไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าไปฝึกใส่หมวกแล้วมันตะกุกตะกักคือผมก็หล่อแหละแต่แค่ผมไม่ใส่หมวกไงปกติก็อยู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่หัวล้านไม่เขินเหรอไม่อายเหรอเรื่องของผมหรือว่าเรื่องของกูครับผมก้าวข้ามผ่านไปแล้วครับตอนแรกก็พยายามจะหาวิธีปลูกหาวิธีอะไรตอนนี้ไม่ใช่เรื่องครับไม่ใช่เรื่องสำคัญมันเป็นกรรมพันธุ์ครับผมเกิดมาเป็นอย่างนี้ก็รักตัวเองแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนี่แหละครับผมสุดยอดแล้วผมเจอคุณค่าการเป็นมนุษย์ของผมนี่โมเดิร์นวิ่งชุนนะครับผมนี่โบถ้าเป็นตลกก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยน่าจะดูหนังจีนเยอะไปนั่นแหละครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าผมไปฝึกวิ่งชุนซะงั้นอ่ะเดี๋ยวรีบอ่านคอมเมนต์ชุดสุดท้ายก่อนนะเขาบอกว่ามันเลื่อนไม่ได้เนาะในนี้เลื่อนได้แพนิกนะทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์เรื่องหนังนะโอเคได้ครับผมสวัสดีครับพี่ทำงานอะไรพี่เปิดตลาดอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะย้ายโลเคชั่นนะครับไปอยู่อีกเมืองเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ถ้าผมฟุ้งพูดไปเรื่อยเนี่ยผมจะไปไม่ทันนะโอเคเดี๋ยวกลับมาฟังโอเคครับ How are you ก็สบายดีครับผมตื่นมามีความสุขครับผมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวไปพูดในรถนะครับจัดงานที่จังหวัดอะไรครับไม่แน่ใจครับผมชื่องานอะไรเนี่ยจอยม่วนโจะไม่ใช่มันม่วนชื่นนะไปเอามาจากไหนวะเนี่ยถ้าเป็นคนไทยแต่กำเนิดไม่มีญาติอยู่ต่างประเทศเลยคิดว่าไปทำงานคิดว่าทางไหนที่ทำให้ไปอยู่ต่างประเทศได้บ้างครับมีหลายทางมากเลยมีเป็นนักเรียนเป็นนักท่องเที่ยวมาอย่างถูกกฎหมายมาเป็นคนทำงานมาเป็นซิติเซนที่นี่มีหลายประเทศด้วยไม่ต้องคิดแค่อเมริกาเนาะเอาตัวเองออกมาก่อนพี่รู้จักโอโซไหมครับคิดว่าผมมีและมีอย่างหลายเรื่องที่อยากคุยกับพี่มากครับผมไม่แน่ใจว่าโอโซหมายถึงเรื่องอะไรแบบวิญญาณในตัวเองเหรอว่าแบบมันคือเรื่องลี้ลับเหรอ Morning Oak สวัสดีครับแอมบอยสวัสดีครับจานถอดหมวกแล้วฝึกนี่มันปรมาจารย์ชัดๆระวังนะตายแล้วนะLSD อีกไหมครับโอ้โหเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็ถึงเวลาแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปสายนะครับไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับผม50 นาที50 คนแล้วไปยาวๆไลฟ์นี้เดี๋ยวตอนระหว่างออกจากบ้านเนี่ยมันน่าจะมีช่วงที่แบบว่าเน็ตมันจะตัดนะงั้นเดี๋ยวผมตัดเน็ตก่อนเลยดีกว่าจะถือไปอย่างนี้อุ๊ยโอเคโอเคครับไปครับเดี๋ยวจะสายครับอาจารย์จะด่าเอาก็ไม่ได้ฝึกมา2 สัปดาห์อาจจะไม่โฟลว์อาจจะตะกุกตะกักเล็กน้อยระหว่างทางก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวผมจะไปถามปรึกษาอาจารย์นะว่าไลฟ์ได้ไหมตอนที่ฝึกอยู่คนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะฟุตเทจมาทำอะไรได้ด้วย โอเคมีธุระต้องไป
ต่อจากนี้นิดหน่อยโอเคปิดคอมปั๊บปิดไฟโป๊ะมือถือของตังออกมาแล้วอุ้ยไลฟ์71 คนเลยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะนั่นมันเสียงใครนั่นมันเสียงแมวหรือเปล่าของเล่นก็เหมือนกันมันเสียงแมวหรือเปล่าเสียงแมวชุดเสียงแมวนั่นไงไหนข้างนอกอ่ะนั่นน่ะนั่งหอยลายไปรดน้ำต้นไม้วิ่งออกไปคนแรกเลยนั่งหอยลายชุดกระเบื้องซื้อของเล่นกระเบื้องนั่งหอยลายนี่อะไรกระเบื้องหมดหนูทำอะไรเบื้องตังโอ้ยของเล่นทุกอย่างเปลืองหมดของเล่นกระเบื้องอะไรชุดเปลืองหมดอย่าไปทุ่มไปมันหมดตัวไลฟ์อยู่โอ้โหตายแล้วโอ้ยหิวข้าวออกไปบ้านแล้วครับ อุ้ย51 คนอุ้ยแอมบอยจานขอบคุณครับมา499นี่คุณไม่สมัครสมาชิกอะไรเหรอครับมาเปย์ผมไม่เฉยแล้วเนี่ยสุดยอดอีฟสาธิดาสวัสดีคลิปสวัสดีครับไม่นอนนะครับกี่โมงนะครับที่นั่นอุ้ยมีคนส่งหอยหลอดมานะครับน่ารักที่สุดรอฟังอาญาครับอุ้ยอาญานี่ใกล้ละต้องไปตีกาก่อนนะครับมุกสารว่ะอายาวัชกานะครับนี่เป็นแถวบ้านผมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปมัวแต่พูดเดี๋ยวก็ไปสายแวบโอเคเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะฮะไปด้วยกันดีกว่าตาร์ทรถ1 ทีโบวันนี้ไปฝึกชุนครับผม งงที่ผายพาไปฝึกยิงชุนเฉยคนเป็นร้อยคนเป็นล้านเธอมีเวลาก็ใช้กันหน่อยโอเคขออนุญาตนะขออนุญาตย้ายออกมาจากแท่งไทยพอดนะครับแล้วก็ขออนุญาตเปิดแมป1 ทีนะฮะสักครู่ไม่สายครับจะไปถึงที่นั่น10:45ครับสวยๆสบายนะครับวันนี้ไขว้ว่ะไลฟ์จากในบ้านออกมาข้างนอกน่าสนใจนะเนี่ยเอาไหมรอบหน้าเป็นฟอร์แมตประมาณนี้ไหมโอเคพร้อมรอเหมือนเดิม let's do it กูทำได้นะใครที่ดูต้นไลฟ์ก็จะโดนผมไซโคไปนะครับผมก็จะบอกว่ามึงทำไม่ได้แต่จริงๆทุกคนแม่งทำได้ใครอยากจะให้พูดเรื่องอะไรพูดมาเพราะตอนนี้ผมเริ่มจะหมดเรื่องพูดแล้วผมพูดมา50 กว่านาทีแล้วไปเดี๋ยวพาไปวิ่งชุนครับผมพี่ชายไปไหนครับวันนี้ไปวิ่งชุนครับหิวข้าวมากเลยครับจริงๆผมไลฟ์ไปงี้ไลฟ์ไปอย่างนี้ทั้งวันเลยได้ไหมไปเรื่อยๆมีใครจะดูวะ ก็หายเหงาดีเหมือนกันนั้นเนี่ยคิดดี้ดิดดี้เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลย พี่ดิดดี้ก็คือไม่ได้ศึกษาเรื่องราวข่าวว่าเป็นยังไงเนาะแต่มันกระทบวงการเหมือนกันเพราะว่ามันข่าวมันกำลังตีกันมันเลยมันเป็นเรื่องวงการบันเทิงแล้วก็มันไปเชื่อมจากวงการนักดนตรีแรปเปอร์จนไปถึงนักเบสบอลเพื่อนสนิทดิดดี้มีการค้ามนุษย์การจัดปาร์ตี้มั่วเซ็กอะไรกันคือแม่งไปไกลเลยแล้วแม่งมีแบบละเมิดทางเพศคือผมก็อยากเล่าเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าพูดแล้วมันจะได้อะไรมันก็เป็นเรื่องวงการบันเทิงตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปเอี่ยวกับคานเย่กับ
เดมแดชที่ผมเคยมีปัญหาด้วยเนาะก็ไม่มีฝั่งนั้นเขาเป็นฝั่งตรงข้ามกัน แต่ถ้ามีก็ผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในผู้เป็นผู้โดนผลกระทบก็อยากจะเรียกร้องสิทธิตัวเองเหมือนกันแต่มันไม่ได้โดนครับผมคืนนี้ผมดูเองครับเอายาวๆเลยเหรอ อีฟสัทธิดาอยู่ประเทศเอลกวาดอร์นะครับก็บอกว่าหาเพื่อนคุยเหมือนกันครับผมหาเพื่อนคุยครับช่วงนี้น้ำมันแพงมากครับผมแกลลอนละ$4.15ไม่แพงมากขนาดนั้นหรอกแถวบ้านผมอะแต่ข้างนอกมันแพงกว่านี้ประมาณ$4ปลายจนถึง$5แต่น่าจะอาจถูกกว่าประเทศไทยก็ได้นะดินแดนบอกดูทั้งวันได้จนเข้านอนเลยโอ้โหสุดยอด Crazy Diddy ไปทุกวงการในอเมริกาครับเอาหมดอย่างหาสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาทักทายกันได้อยากจะให้พูดเรื่องอะไรในไลฟ์นี้หรือไลฟ์หน้าในโลกนี้หรือโลกหน้าก็บอกเข้ามานะครับก่อนที่ผมแบตจะหมดแล้วผมยังมีลมหายใจนี่ล่าสุดตอนนี้เปื่อยเดย์นะกำลังเตรียมตัวกันออกไปโรดทริปใครที่ไม่เห็นผมในนั้นก็ไม่ต้องตกใจผมก็พลาดอีกแล้วครับรอบนี้ไม่สามารถไปได้ผมต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนปัญหาชีวิตเยอะมากตอนนี้เรื่องเงินเรื่องงานเนาะงานก็กำลังเปลี่ยนโลเคชั่นตลาดแล้วก็เรื่องเงินก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานพอตลาดมันปิดพอสไปเนี่ยก็งานประจำก็ไม่มีงานที่แบบเป็นงานฟรีแลนซ์ที่เป็นงานวิดีโอเดือนนี้ดันไม่มีนะพอมันไม่มีก็เลยเคลื่อนตัวยากนิดหนึ่งจะทำอะไรแล้วการไปโรดทริปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่มีไม่เยอะก็มีสปอนเซอร์เข้ามาแต่ว่าเราสูญเสียโอกาสในการทำงานไปเยอะแล้วเดือนหน้าเนี่ยผมจะต้องย้ายบ้านมันก็ใช้เงินเยอะก็เลยคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องไปอย่างรอบแรกที่รู้สึกเสียดายและไม่ได้ไปเนี่ยคืออาจารย์ตั้มพูดเหมือนกับว่าเขาจะกลับไทยแล้วเขาก็ยังไม่ได้กลับไทยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสไปด้วยกันอีกก็ตามนั้นอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่เห็นและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดก็เลยไม่ได้ไปโรดทริปไปยังไงก็สนุกยังไงคอนเทนต์ก็ออกมาดียังไงก็ได้งานกลับมาบ้านแล้วก็ได้เที่ยวแน่นอนได้อยู่กับเพื่อนแต่ไม่ไปก็จะได้แสดงความรับผิดชอบการเป็นมนุษย์น้องชายลูกชายแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ได้หางานนะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแก้มากเลยตอนเนี้ยผมชอบพูดคำว่าแล้วก็เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนจะพูดคำว่าแล้วก็ให้น้อยที่สุดแล้วก็ เผลอพูดออกมาเองเลยอะเหมือนมันเป็นคำเชื่อมที่แบบติดมากเลยแล้วก็เชื่อมแล้วก็พูดคำว่าแล้วก็เนี่ยยังไม่รุนแรงนะแต่ถ้าใครพูดบอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันกลัวเนี่ยระวังลองสังเกตตัวเองไว้ตัวเองคิดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรก็จะพูดสิ่งนั้นออกมาผมเป็นพวกชอบแถมั้งเลยทำให้ผมพูดคำว่าแล้วก็ไปเรื่อยเพื่อให้แบบมันไม่มีช่องอากาศจริงๆถ้าปล่อยให้เป็นช่องอากาศเป็นก็ดีย้ายไปไหนคะย้ายบ้านไปใกล้ตลาดมากขึ้นตอนนี้ตลาดจะไปอยู่เมืองชื่อชิโนฮิลส์ซึ่งมันประมาณ1 ชั่วโมงจากบ้านผมพูดคำว่าแล้วก็นะมันก็จะไกลขึ้นแล้วถ้าได้ไปตรงนั้นก็จะได้ทำงานใกล้ๆแต่ที่สำคัญเนี่ยคือที่บ้านผมจะโยกย้ายพี่ชายแล้วก็แฟนเขาก็จะพูดออกเขาจะพูดอะไรล่ะก็จะออกไปตั้งครอบครัวแล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่กันส่วนตัว2 คนก็แม่ผมก็จะได้กลับไทยไปใช้ชีวิตจากที่อยู่ที่นี่มา14 ปีได้ก็จะเป็นการกลับไทยไปอยู่ของแม่คนเดียวก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันอยากให้แม่มีความสุขแล้วก็อีกแล้ววะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เรียนรู้จากการเติบโตเนาะทุกๆคนทั้งพี่ชายทั้งแฟนพี่ชายทั้งผมทั้งแม่จะได้รู้ว่าคุณค่าของการอยู่ด้วยกันเป็นอย่างไรคุณค่าของการแยกกันอยู่เป็นอย่างไรซึ่งผมจะย้ายไปอยู่กับรูมเมทชื่อเอกเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็จะได้อยู่กับมันแล้วก็คนก็จะเห็น
มันในวิดีโอมากขึ้นเพราะว่าก็จะมีอะไรทำด้านดนตรีด้านใช้ชีวิตเนาะไอเอกก็จะมาเป็น1คาแรคเตอร์ในชีวิต CK บอกว่าไปฟังพระพูดสภาวะในสมาธิลึกๆแล้วรู้สึกเหมือนตอนทริปเลยอีโก้เดทอัตตาตัวตนหายไปอ้าวแน่นอนครับผมมันคือสิ่งเดียวกันเลยอีโก้เดทคือการไร้อัตตาคือมันเป็นเหมือนสูตรโกงอ่ะการใช้พวกไซคาเดลิกดรักมันทำให้เราเป็นหนึ่งกับธรรมชาติเป็นศูนย์กับตัวเองพอได้เป็นศูนย์แล้วอ่ะมันทำให้เรามีความสุขง่ายขึ้นเช่นเดียวกับการที่เหมือนเราเก็ตไฮจากการไปไอซ์บาร์หรือแบบแช่น้ำแข็งอะเราจะไม่มานั่งคิดเรื่องปัญหาชีวิตของตัวเองทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมโลกเป็นอย่างนี้ทำไมโลกไม่ยุติธรรมเราจะอยู่กับตัวเองอยู่กับตรงเนี้ยเอาไงให้กูรอดก่อนร่างกายของกูเนี่ยแม่งมือเท้าชาขาชาแขนชาไอ้นั่นก็ชาแล้วทำยังไงให้มันรอดมันจะโฟกัสอยู่แค่ตรงนี้เซมติงเหมือนเราไปนั่งฟังธรรมลึกๆเราจะได้ฟังธรรมชาติฟังตัวตนพวกสารไซคาเดลิกอ่ะมันเป็นเหมือนสูตรโกงที่เกิดขึ้นมันเป็นอาจจะเป็นสารในสมองที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อเกิดสภาวะบางอย่างเช่นภาวะเฉียดตายภาวะรับรู้เรื่องการเกิดอยู่เป็นไปของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตบนโลกพอเราได้ไปรับรู้ถึงสัมผัสมันลึกซึ้งอ่ะมันจะคือสภาวะนั่นแหละแต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้งในศาสนาใดก็ตามอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไซคาเดลิกดรักในเชิงตะวันตกเป็นศาสนาทางความเชื่อเยอะทางคริสต์ก็มีหลายๆคนที่บรรลุธรรมแล้วก็ปลดปล่อยทิ้งตัวตนบางคนยิ่งปฏิบัติยิ่งตัวตนสูงขึ้นก็มีก็ต่างกันไปใครมีความสุขอะไรก็ทำไปแต่แค่ในหลายๆประเทศอ่ะไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ไซคาเดลิกดรักเพราะว่ามันทำให้มนุษย์เนี่ยฉลาดขึ้นมันทำให้มนุษย์มีประสิทธิภาพมากขึ้นคอนโทรลยากขึ้นหัวดื้อมากขึ้นเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นลองคิดดูเดี๋ยวเราเห็นสิ่งต่างๆสังเกตขนาดไหนลองสังเกตจากการออกจากบ้านเดินเข้ามาเนี่ยอะไรที่ฟรีอ่ะคุณเป็นโปรดักต์นะอะไรที่คุณไม่รู้สึกไปแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นการล้างสมองที่ล้างคุณเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ทุกคนกำลังถูกล้างสมองอยู่ด้วยมาร์เก็ตติ้งด้วยข้อมูลบางอย่างการอยู่ในป่าหรือว่าอยู่กับธรรมชาติอ่ะธรรมชาติไม่เคยมาหลอกอะไรคุณเลยนะธรรมชาติมีแต่ให้เมื่อไปเจอธรรมชาติยังไงก็ฮีลคุณได้ไปเห็นรากไม้ที่อยู่ฝังมานานคุณได้เข้าใจว่าการเจริญเติบโตคืออะไรคุณได้ไปเจอต้นไม้ที่หักลงคุณได้เจอว่าความไม่แน่นอนคืออะไรคุณได้เจอต้นไม้ที่ผลิใบคุณได้เข้าใจการปล่อยผ่านและการเติบโตการเจริญเติบโตการมีอายุไขเดี๋ยวนะ2 เลนโอเคคุณได้ไปเจอต้นไม้ที่แห้งเฉาก็พบว่าความสวยงามก็มีการจากไปเป็นธรรมดาแค่ต้นไม้เนี่ยก็ขนาดนี้แล้วไปเจอหินไปเจอโจทย์ของการเวลาที่มันสร้างขึ้นมาแบบโอ้มันเป็นเวลาที่มันสร้างขึ้นมานานมากเลยนะกว่าภูเขาจะเป็นอย่างนี้กว่าหินจะเป็นอย่างนี้กว่าต้นไม้จะเป็นอย่างนี้ก็มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่แม่งโคตรธรรมดาเลยธรรมชาติไม่เคยหลอกคุณเอาแค่หน้าบ้านคุณเนี่ยต้นไม้อาจจะมีหลักแค่หลักปีนิดหน่อยหลักเดือนแต่ไปเจอธรรมชาติที่มันโอ้โหภูเขาว้าวอยู่มาเป็นหมื่นแสนปีแล้วอดทนจริงๆเลยเราแม่งใหม่มากๆรสชาติของธรรมชาตินี่มันช่างสวยงามเนี่ยออกมาเนี่ยผมเปิดเป็นกล้องด้านหน้าออกมาข้างนอกก็จะเจอรถสวยๆเขาก็จะบอกว่าว้าวรถสวยๆที่มันทำให้คุณมีความเท่มีอัตราตัวตนที่มันเจ๋งจังเลยต้องมีสิ่งที่ดีกว่าชาวบ้านมีโฆษณาว้าวโอ้โจ๊กเกอร์น่าดูจังเลยโอ้โฆษณาสิ่งนี้น่าสนใจคือมีแต่โฆษณาชวนเชื่อมีมาร์เก็ตติ้งมีข้อมูลมากมายที่มันทำให้คุณต้อง
ต้องเขวในการใช้ชีวิตมันจะมีไหมความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเหมือนกับความรักอย่างธรรมชาติคมหรือว่าความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขอย่างความรักจากพ่อแม่สิ่งเหล่านี้นี่มีคุณค่ามากมายแต่รัฐบาลแล้วก็ประเทศหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้ต้องการให้เรารู้สึกอย่างนั้นเป็นประจำมันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าในสมัยแบบยุค1960-70ที่แบบ LSD หรือ psychedelic drug เนี่ยมันป๊อปปูล่ามากๆมันเกิดฮิปปี้กรุ๊ปขึ้นมามันเกิดพวกเสรีชนขึ้นมาเนี่ยทำไมเพราะว่าสมัยนั้นนะมันมีสงครามมันมีการจงใจชวนเชื่อเยอะมากเดี๋ยวผมกำลังเหมือนจะออก exit ผิดนะครับจะมีการคุณไม่รักประเทศคุณเห็นแก่ตัวคุณบลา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 แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องโปรดักต์เรื่องค่านิยมเรื่องอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตพอวัยรุ่นได้ไปใช้เทเข้าไปโอ้มันพวกเราคือหนึ่งเดียวกันนี่แก้ผ้าออกมาวิ่งเล่นกันดีกว่าเราคือตัวตนเดียวกันโอ้นั่นแหละก็เลยเป็นพวกบุปผาชนเสรีชนขึ้นมาการเป็นเสรีชนมันไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่โลกมันถูกสร้างห้อมกรอบมาด้วยทุนนิยมมันเป็นระบบที่เขาสร้างมาแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีรัฐบาลเป็นตัวควบคุมอย่างประเทศอเมริกาเป็นประเทศใหญ่มากแบ่งเป็น48รัฐหรือว่าจะเป็นประเทศไทยที่เป็นระบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเป็นประเทศใดก็ตามประเทศมันก็คือการ turn right นะประเทศก็คือการเลี้ยวขวาประเทศก็คือการแบ่งแยกของมนุษย์ด้วยกันนี่แหละติดต่างขึ้นมาว่านี่คือประเทศของฉันนี่คือภาษาของฉันนี่คือความเชื่อของฉันศาสนาก็เช่นกันถ้ามีศาสนาแล้วตัวตนใหญ่ขึ้นว่าข้าดีกว่าเก่งกว่ามันก็กลับมาแยกกันอยู่ดีไม่ได้เกิดสันติภาพที่แท้จริงผมเลยพูดบ่อยๆว่าบุริซึมหรือพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแต่ในบางประเทศอย่างประเทศไทยกลับกลายเป็นเสื่อมลงไปอยู่กับความเชื่อซะเยอะเพราะพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อศาสนาแห่งความเชื่อคือพวกคริสเตียนหรือว่าอิสลามิกนี่ถ้าผมพูดผิดผมขออภัยนะนี่คือความเชื่อของผมที่ผมเข้าใจคือเราต้องเชื่อในก็อดก่อนเชื่อในพระเจ้าซึ่งในบุddhismซึมไม่ได้สอนให้เชื่อในพระพุทธองค์แต่ให้ศึกษาปฏิบัติเข้าใจแล้วก็ไปไร้ตัวตนไปสู่เนรวาน่าปรินิพพานพูดมันก็เป็นดีฟท็อปิกเนาะก็ดีเบตกันได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคิดคนอื่นเป็นยังไงบ้างผมไม่ได้พูดว่าผมมาถูกต้องแล้วก็เก่งชิบหายเป็นไลฟ์โค้ชอย่ามองว่าผมเป็นคนนั้นผมเป็นไอ้บ้าหัวล้านคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมา31ปีกำลังฝึกใช้ชีวิตอยู่อยากเข้าใจชีวิตมากขึ้นยินดีที่จะรับข้อมูลอื่นนะครับก็อยากเป็นมนุษย์ที่ไร้ตัวตนเหมือนกันณวันหนึ่งถ้าทำได้จะสุดยอดเลยผมจึงกลัวเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมเลี้ยวผิดเนี่ยผมจะไปทางไหนแป๊บนึงนะขอดูแมพก่อนคอมเมนต์เขาว่ายังไงบ้างคอมเมนต์ในนี้มันเลื่อนไม่ได้นะทำไมล่ะพี่คาร์ลันที่นั่นรถถูกกว่าที่ไทยไหมครับผมว่าถูกมั้งถ้าเทียบกับค่าครองชีพแต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยเลยไม่แน่ใจถ้าค่าครองชีพคือมันหาเงินได้ก็หาเงินได้ประเทศนี้เป็นประเทศแห่งโอกาสเนาะมีอย่างนึงที่ผมอยากจะพูดถึงเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้เรื่องโอกาสจริงพี่ผมคิดว่าโลกนี้มันมหัศจรรย์มากเลยไม่ว่ามนุษย์ดีนี่ไงผิดเลี้ยวผิดอีกแล้วไม่ว่ามนุษย์ก็ดีธรรมชาติสิ่งรอบตัวเราก็ดีการที่ได้เกิดมาก็ดีแต่ผมก็งงอยู่ทำไมจึงเกิดขึ้นพูดเรื่องนี้น่าสนใจนะคือตอนนี้ผมศึกษาธรรมะเนี่ยผมพบว่ามันจะมี
สองอย่างคือธรรมที่ควรรู้กับธรรมที่ควรละธรรมที่ควรรู้คือธรรมที่เอาไปใช้คือความจริงธรรมคือธรรมคือจริงธรรมะคือความรู้จริงที่สามารถไปใช้งานได้และประกอบชีวิตได้เป็นชิ้นเป็นอันคือทำดีทำที่ไม่จำเป็นต้องรู้คืออธรรมปะธรรมะอธรรมสักอย่างคือทำที่ไม่ควรรู้อ่ะคือบางอย่างถ้าเราตั้งคำถามไปแล้วตั้งคำถามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นลูปเราเกิดมาทำไมอ่ะถามเข้าไปแล้วเกิดมาได้ยังไงอ่ะถามเข้าไปแล้วเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะถามเข้าไปถ้าถามทั้งหมดแล้วได้คำตอบแล้วยังไปเพื่อคำถามใหม่อ่ะแสดงว่าไม่ใช่คำถามที่ดีนะแต่ถ้าได้คำตอบแล้วมันมีจุดจบของมันแล้วมีคำตอบใหม่อ่ะมันคือเรื่องดีแล้วค่อยไปตั้งคำถามใหม่ว่าแล้วเกิดมารู้แล้วทำอะไรได้บ้างอันนี้น่าจะเป็นประโยคสนทนาที่ดีน่าสนใจว่าแล้วเราทำอะไรได้บ้างวะในชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำตัวให้มีประโยชน์มากที่สุดอ่ะมันน่าจะเป็นคำถามที่ดีกว่าดังนั้นทำที่ไม่ควรรู้เนี่ยมันก็มีมากมายเช่นออกไปนอกอวกาศแล้วดูดกัญชาจะเก็ตไฮไหมรู้กันดีอาจจะประกอบอาชีพอะไรได้แต่มันคือโลกับวิสัยคือสิ่งที่เรายังอยู่บนโลกนี้คือความรู้ชุดความรู้ที่ทำให้เรายังอยู่ในโลกนี้ไม่สามารถออกไปไหนได้ไม่ได้เจริญขึ้นนะว่างั้นแหละอเมริกาเสรีเรื่องปืนมีปืนทุกบ้านนี่จริงไหมครับในบางรัฐใช่ในบางเมืองใช่แล้วแถวแคลิฟอร์เนียก็มีคนที่มีใบที่พกปืนได้เนาะก็มันเป็นสิทธิ amendment สิทธิมนุษยชนขั้นแรกๆของคนอเมริกาที่ควรจะมีคือมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์พกไฟอาร์มหรือว่าปืนคือมันเป็นกฎสมัยนู้นสมัยนี้จริงๆไม่แน่ใจว่ามันยังจำเป็นอยู่ไหมเพราะมันก็มีกฎหมายมีอะไรเข้ามาแต่คนก็รู้สึกว่าฉันน่ะมีสิทธิ์ถ้าเกิดฉัน afford หรือว่าซื้อได้ก็มีปืนไว้ก็อุ่นใจกว่ามั้งจริงๆแค่มีสิทธิที่จะพูดได้อย่างที่จะพูดก็สุดยอดแล้วนะเวลามีปัญหาอะไรในชั้นศาลเนี่ยพวกสิทธินี่เป็นข้อสองแง่สองงามเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนแบบฉันมีสิทธิ์ที่ทำสิ่งนี้ freedom ประเทศฉันกับอีกฝั่งหนึ่งคือแบบเฮ้ยการให้เกียรติมนุษย์ซึ่งกันและกันหรือว่าการใช้กฎหมายหรือเหตุอื่นๆมันมีเหตุผลมากมายที่จะบอกว่าคนนี้ผิดหรือถูกแต่สิทธิมนุษยชนมันถูก overuse ถูกใช้อย่างเกินก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับเต๋าเซนก็พูดเรื่องเดียวกับพุทธใช่เพราะเต๋าเซนก็คล้ายๆกันทาวิซึมการมีเพื่อไม่มีการเป็นที่ไม่เป็นอะไรเงี้ยชัตรินสวัสดีครับวันนี้สบายดีหรือเปล่าสบายดีครับสบายดีมากครับผมกำลังจะออกไปฝึกวิงชุนครับผมไลฟ์มาชั่วโมงฝ่าแล้วบิลบอกว่ากำลังเริ่มเขียน journal ได้4 วันแล้วฝึกวินัยสติบุรีได้เดือนหนึ่งแล้วสุดยอดเฮ้ยใครก็ได้กดหัวใจให้บิลหน่อยไปเป็นกำลังใจนะสมาคมเป็ดโปคือไม่จำเป็นต้องไปทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังและฝันไว้แต่ขอแค่ไปพัฒนาตัวตนให้เป็นเป็ดแล้วเป็นเป็ดที่ดีอยากจะเลิกบุหรี่เลิกกัญชาอยากจะเรียนเก่งอยากจะเป็นคนส่งกำลังใจให้คนที่คุณรักอยากจะทำกับข้าวเป็นอยากจะเก็บเงินอยากจะปลดหนี้ไปเป็นเป็ดโปด้านนี้เลยเป็นได้สุดแล้วคุณจะขอบคุณตัวเองไม่ต้องขอบคุณใครเลยไม่ต้องทำให้ใครภูมิใจด้วยแต่ผมภูมิใจในตัวคุณนะสุดยอดเลยการที่มีฟีดแบ็กเข้ามาอย่างเงี้ยบ่อยๆผมเลยมีกำลังใจมานั่งไลฟ์ผมเหมือนคนบ้านะพูดอยู่คนเดียวเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้แต่ผมมีความสุขเวลาเห็นคนมาคอมเมนต์แล้วบอกว่าjournal ก็ตามหรือคลิปเลิกกัญชาของผมก็ตามมันมีประโยชน์กับเขาหรือไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วเขาได้รับทัศนคติดีๆคุณได้ไปเท่านั้นใช่ไหมผมได้กว่าเยอะเลยผมพูดออกมาแล้วแบบทั้งกระดากปากตัวเองด้วยเวลาพูดแล้วทำไม่ได้ทั้งอยากไปพัฒนาตัวตนมากขึ้นว่าทำอย่างไรให้ชีวิตจากตรงนี้ดีขึ้นมาถึงตรงนี้ทำอย่างไรให้ตัวเองปลดหนี้ได้ทำอย่างไรเรียบเรียงความสำคัญในการใช้ชีวิตได้ผมแม่งสู้เต็มที่
ผมอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางโลกแล้วก็ทางธรรมผมว่าจะเลิกกัญชาแต่ผมยังดูดอยู่เลยเลิกยากจังก็ยังไม่เคยเลิกหรือเปล่าลองดีๆถ้าเลิกแล้วมันทำได้ก็ดีเลิกไม่ได้ก็คุณมีขายเฮ้เล่นมุกเดิมด้วยตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับอีกประมาณ 10-15 นาทีถ้าคุณเห็นผลประโยชน์และเห็นโทษของมันคุณจะเลือกทำอะไรคือความสุขระหว่างวันอย่าไปทำตัวโง่ๆใช้ชีวิตขอให้คุณเจอความสุขแล้วก็โฟล์นะมีความสุขจากภายในอย่าไปใช้เยอะอะไรเยอะก็ไม่ดีมันเป็นโทษหมดทุกอย่างแหละมีสติมีเยอะดีที่สุดละที่เหลือแม่งอะไรเกินความพอดีก็ชิบหายหมดเอาละอีกประมาณ2แยกนะก็จะขึ้นไปถึงกาลาจหรือว่าตึกที่ผมบอกว่าเป็นลานจอดรถเนี่ยขอบคุณครับที่พูดถึงเรื่องทำที่ควรละผมได้รับรู้แล้วผลของการตั้งคำถามที่ไร้ขอบเขตส่งผลทำให้ผมเป็นแพนิคผมจะพยายามละมันให้ได้แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขสุดยอดเลยสาธุผ่านวันแรกไปได้ก็เลิกได้แล้วผมเลิกมา2 อาทิตย์แล้วนี่ไงของจริงไม่ต้องอิงนิยายหรือบทความใดๆที่มันฟังแล้วดูหรูเท่จริงไม่รู้จะพูดอะไรผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นอิโมชันแนลเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของชีวิตพวกคุณนะถ้าคุณได้ใช้ชีวิตแล้วมันดีขึ้นก็ผมรู้สึกว่าผมได้เป็นมนุษย์ที่มันมีค่าขึ้นถ้าวันหนึ่งผมตายไปก็งานเหล่านี้ก็เป็นงานศิลปะผมอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบงานภาพเขียนเสียงดนตรีอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมายแต่ถ้าคนหนึ่งโตไปใช้ชีวิตไปแล้วเขาได้หวนมานึกว่าจำได้ว่ามีไอโอ๊กเนี่ยจัสโอ๊กเนี่ยแม่งแนะนำเรื่องนี้แล้วมันบันดาลใจให้เขาทำสิ่งเนี้ยแล้วเขามีชีวิตดีขึ้นผมก็จะเป็นเกียรติมากๆครอบครัวผมก็คงจะได้บุญจากตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆที่คุณปฏิบัติต่อตัวเองคุณทำเพื่อตัวเองนะไม่ได้ทำเพื่อผมนะก็ยินดีมากๆนะครับโอเคอีก5 นาทีครับผมเอาเว้ยพาไปดูวิ่งชุนเว้ยพี่วางตัวยังไงครับพี่จะวางตัวยังไงครับคนรอบด้านมองหาแต่ผลประโยชน์กันหมดเลยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงไม่มีผลประโยชน์เขาก็อาจจะไม่ได้รักคุณก็ได้แต่ถ้าคุณเจอคนที่เขาหวังดีเสมอรักคุณอย่างไร้ขอบเขตและคอนดิชันเนี่ยคุณก็คงจะมีความสุขมากขึ้นซึ่งมันยากความรักเหมือนความรักจากพ่อแม่สุดยอดละบางคนไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่แต่อาจจะไปได้รับความรักจากเพื่อนพี่น้องคนทำงานคนรอบตัวคนห่างไกลบนโลกก็เป็นเรื่องดีเสมอเพราะผมเชื่อว่าคนเราอุดมด้วยรักแต่เราต้องรักตัวเองก่อนนะส่วนคนที่เข้ามาเอาผลประโยชน์จากเราก็ถ้ามันวินก็จบแต่ถ้าเขามาดึงดูดเราก็พยายามเอาตัวออกมาไปยุ่งกับเขามากยิ่งคุณมีชื่อเสียงเงินทองมากมายเนี่ยเขาก็อยากจะได้สิ่งนั้นไปจากเราโอ้โหนี่รถเยอะนะครับอาจารย์ผมไปไหนเนี่ยน่าจะไปเยี่ยวก็เดี๋ยวถ้าระหว่างตอนที่ผมไลฟ์เนี่ยผมจะไม่ได้พูดอะไรนะครับก็จะเป็นกล้องฝั่งหลังแล้วก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งแล้วเดี๋ยวจะมาปิดไลฟ์ก็ขอบคุณมากๆผมที่มารับชมเดี๋ยวผมไปถามอาจารย์ก่อนว่าไลฟ์ได้เปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมมั่ว How's it going?
I'm back. Fresh. Good to see you. Good to see you. How you doing? All right. Good, That good. speaker? Yes, I'm actually on a live video right now on my YouTube channel. Alright. Is that okay if I do a live video? Yeah. Yeah, and it will record. I will be able to do some Editing. editing. Cool. Yeah, just like 30 minutes and then I will cut it. Yeah. Good for both. Yeah. อ้าวได้ครับจานเขาโอเค มา ไลฟ์ให้ไปดูนะครับ เอาว่ะเลิฟรักนะครับ ขอบคุณครับ รักทุกคนครับขอให้คุณมีความสุขนะครับ ถ้าใครนอนก็กู๊ดไนท์ใครยังไม่นอนก็นั่งดูผมฝึกวิ่งชุนก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยว นี่ไม่เคยโพสต์เลย แต่ว่า เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะจ๊ะ I have 34 people watching from Thailand. Yo, what's up, Thailand? Yeah. The house. This Out is- of Wing Chun. Yes. Gonna see how we get down. Let's go. Okay. Should we do it here? Okay. Warm 'em up. All right. Get ready. What you been up to? Pretty much just the market thing, because the market's now closed, but it's gonna be reopened soon. But it's in Chino Hills, and I will move down there too. Okay. Oh, so you don't have to drive. Yeah. I come back, because I drive from Hawthorne to Thai Town okay, to yeah. You don't want to slow down your training. No. How about you? I've just been working on the channel, YouTube channel, putting out more content, so give you guys more stuff to look at. Cool. Have you been checking it out? No. So you gotta check it out. I'm putting like little lessons and insights and things that you guys need to know. So Okay. pretty much my channel is pretty much talking to you guys. Oh, cool. So things that I don't get a chance to tell you here, like my story is on there, how I learned Wing Chun and all of that. So like I say, my channel is for you. Mm. Yeah. I know that I've been out for 2 weeks, but I've been practicing a little bit at home, and I've been doing more running, Right. and I feel like I'm missing something. I gotta, continue. You gotta I need it. get used to the feeling. You want to feel it all the time. It's the energy that you're learning to use. Yeah, It's addictive. yeah. All day I've been doing this, Right. this, and this. Like what I give you is 25%. The other 75% is what you do at home. Then when you come here, I can tell if you've been practicing. Because once I touch you, I know. Mm. Let's go off the fly and see what you Okay. got. Alright. Too much pressure. Go slow. That way you can learn to feel the energy. You only want to use just enough energy to deflect and no more.
have this hand. Right. That's good. Do it the Huba way. Transfer outside, inside. Right. Don't overrun the technique. If it's right there, you should be able to hold your structure right here. Right. Raise the tempo up on the punches so you learn to develop them. See how you leaned out? Move the whole thing. And not just side like that, but moving your whole body and structure to be able to see how I stay straight up and down, like I'm a cylinder. Right. Because ultimately, what are you trying to do when you go there? Right. So you're trying to get in position when you throw a punch to be here to do all these other things that you want to do. Also to keep them off balance. So come in. Right. What you want to use your sticking energy into. So when you throw a punch, this hand should be here. See, this is the snake's body. A snake, when a snake attacks, it coils around the person, not just this. People think that this is just the snake engine from Wing Chun, but it's also about how you coil around the person and take them off balance. So it's body sticking. So you have hand sticking into body sticking to use your knee to do things like that, to attack with the whole body. Right. See how you spread all the way wide? You want both of your feet to bring this foot, yes, to bring it where it needs to be, like that. So an exercise to get that right, throw a punch, see how I'm able to, same thing, you need to, right. There you go. See, you're in a better, stable position to do anything that you want and to feel the pressure of the movement. That. Because you don't want to get here and then the person maintain contact. You don't want them to get around you. You want to prevent that by leading them and controlling. Right. See, it feels better, right? That means you're prepared to do all the techniques and things that you're going to learn going forward. You're at that position to do them right from there. It's a lot of joint locks, techniques from this quarter position. Strikes here, strike there, strike here, to be able to push the guy off, to pull the guy around. It's a lot of things that you're going to keep learning to be able to, because you don't want to run from the opponent. You want to absorb him and spin right back on him so he don't get a chance to get away. Right. But when I'm here, how could I use my knee and my legs? You should
when you spin around, come closer. Yes. Now, right. That's where that comes in. Okay. So it's a whole body stick and not just the arm. So that's wedging in. And in Screamer, they call that the diving throw. อืม Because immediately it takes you off balance. Look, dive in. Right. See what happened? So you're utilizing that in your fight immediately. That's why we move. That's why we practice moving forward and into the person so much, because you're smothering his energy. You're not allowing him to fight the way he wants to. As soon as you get here, you're attacking his balance. And he goes. Same thing on this side. Right. So, if you watch my video on YouTube, the fundamentals, โอเค I talk about these things in the video. โอเค That way you can keep watching it and rewind and watch. I do the tan, the bone, and the pack. The fundamental applications and why you need to understand unbalancing the person as soon as you touch him. Because if the person is fighting for his balance, he can't be fighting with you, right? อืม So practice diving in. Right. And then it becomes a habit. Look, if I'm on balance, what? I can't fight. Because I'm over here fighting for my balance. So that's the technique, diving in to get to the sticky body. which one either this or All your techniques. whichever come first Yeah, so look, throw a punch. Look. Tan, punch. Again on the tan, so you see. Long, punch. Same thing. All these are covered in that video. okay modern Wing Chun Yeah. Don't forget the technique, trying to learn the new technique. Remember, you still have to defend too. Right. So when you're sticking with somebody like that, like say you throw a punch. See, I'm attacking your balance immediately as soon as I touch you. So by attacking your balance, I'm able to maneuver and move you around. You want your opponent to feel like he's fighting a ghost. So that's why we have this softness like this. So you give me a lot to land on. You're giving me stuff to fight with. So you watch when you do it to me. And see, I don't give you nothing to land on. So I take everything from you, but I give you nothing. So again. See how I'm surfing with your emotions? I'm using your energy against you. So, right, so you're getting softer at leading the person. But understand, my energy is going this way. You don't want to stop the energy. You just want to help me go where I'm going. So, see, that's too much energy. See, I'm going this way. So help me go where I'm going. Right. So then you lead me into the abyss, into nothing. So I don't have anything to land on and nothing to fight against. Right. So when you use that and you have your environment around you and you're able to lead a person into nothing, like that wall over there. If a person came charging at you, you can run him into that wall and he'd get hurt or over a table, over a wall, or
through a window. This is how you use the environment which you're fighting. Right. So you're not trying to butt against the energy. You just want to ride with it and use it and deflect with just enough energy, you not to get hit, but to let me know where I'm going. So to teach you to understand how to lead, see right here, you know how to flow. You know how to deflect. But what you need to learn is how to lead. See how I have control of you? Once I put you on this ride, you can't get off because there's no slack. So what does that feel like to you? Yeah, I was like, I got control. You have no control because I take all the slack out. This is having slack. See, that's slack. And then I do something else. If you take the slack out, you can't get off this ride until I let you off. So you use that and you're fighting. See, right now you're pulling the energy down. You don't want it to be a habit, you want it to be a choice. So like when you throw a punch at me, by knowing what I'm doing, at first I just let the energy go where I want to. But by understanding floating, sinking, then I have choices, meaning I'm being precise. So to know what's the basic fundamental first, then choose what to do with that energy. If you're gonna float the arm up to come and strike here, or if you're gonna pull the energy down and sink me by choice, not by habit or bad habit. Kung Fu is about precision, so you want to be precise in everything you do. Expand. And let me show you when I expand, contract. See how I'm learning to lead you around? But there's no slack. So this is leading. So I have control of you, of your balance, and I'm using your attention against you. Go pull first, down, pull, push. Just pull and push. But you're pushing from your fuchs. Oh, okay. Fuchs. Here. See right here, this is a neutral position. Push. Right. Pull. But don't grab. Right. Now push with your fuchs, with your forearm. Right. Because you want your hand free to be able to change and do other things. So this is the dexterity, because then you get into finger locks. And you see, look, I make you do what I want you to do. So you got pulling and pushing. Now, so fundamental of Wing Chun is the center line, right? But in shifting, so if I push here at 50%, this is going to turn. If I push here, that's going to turn. So this is why you have this motion of shifting. So look, watch when you tan. See, you shift and this punch comes out, right? Same thing over here. So it's the yin and the yang, pushing and pulling. So
So if I'm pushing at 100%, I need to be pulling at 100%. Pushing over here at 100, pulling over here. Everything in yin is yin and yang in Wing Chun. You're supposed to be balanced, hard and soft. So when you're leading, when I'm pulling over here, I'm pushing over here. And that moves your body good. You lost slack, right? Right. So when we spin, that's in the spin. See, I'm not just spinning, I'm also controlling also, and there's no slack. So 4 levels to Chi Sao. Is the flow. Just being able to flow. This is just flowing. Then you deflect. After deflecting, you learn to lead. See how I lead you when I take your energy? This is me controlling you and dominating what goes on in this situation. What's after leading? Control. See it 4 levels. In Wing Chun, that's kind of lost upon most of them because they just stuck with just flowing, deflecting, and striking. That's it. But you have to know the other 2 to be able to lead and then control. Because that's how you slow a fight down. If you can't stop a fight, you stuck just punching and kicking until somebody get knocked out. But this camera's everywhere. You want to be able to defend yourself and not hurt somebody if you wanted to. So you want to be able to play with them and let them know that nothing that they do, you went the wrong way. So you want to dance with your opponent, like waltzing. So when the roundhouse comes, you waltz with your opponent. All right. So see, you're pulling, whatever you're pulling over here, you have to be the same amount. See, you're kind of off a little bit. The center. Right. See, you should feel the difference? Yeah. So therefore, you be able to throw your opponent. So with the tan out, same thing. Right. So that way you'll be able to escape and not have to fight with somebody. So back to leading. You want me to lead? It's no different than spinning, look. Push out. Right. Push. Yeah, you can push from there. You can push from here. So this is leading in this dap style version of Chi Sao. Look. Into a strike. Ooh. And your
opponent can't feel. Well, what do you feel when I do that to you? Just float. I was just floating. You have right. You're just floating. So that's what Bruce Lee meant by be like water. Just flow with your opponent, but he doesn't feel anything. Like I said, you want to make him feel like he's fighting a ghost. Right. See, you get me floating. It's like I don't know what's going on. I'm just floating like you're surfing. You already know how to do the hoop. That's transferring. But in this, because this is a circular thing. When you see a roundhouse, it's circular. Right. So the application to that, like you throw a roundhouse, boom. Mm-hmm. No one can take that. But to do it the traditional way, it would look like this. Throw a roundhouse. Roundhouse from the other side. Right. Do it the traditional way, right? So it comes under the line of sight that they don't see it when it comes in. Right. But you have to lead them around into the strike. Into the strike. Right. You see the difference? Like so, roundhouse, here, and just the forward movement that you learn. So it's even though you're spiraling the energy, you're driving right in. Right. Add a little more. That way you know what you're driving for. Drive forward. Right. So this is like a lesson from Bachikwan. They use a lot of elbow and forward movement like that. So you need that. This is why we move in quickly, right? So you can make a point, yeah, but it can also be because you want to be able to not lose your structure here. Because look, you can boom and then still push them out, right? So remember, chop and stick. So this is a chop, right? And then it's a stick. Everything is chopping and sticking in. Hurt them will still be able to have sticky hand and lead them and push them and pull them. So it's boom. So this is your bong, right? Which can turn into your tan. So you have to understand that movement pattern in Wing Chun. Right.
So you're taking the slack out. You're not giving them a chance to recover ever. Just like when I put you on this ride. อืม Same thing. Remember round? Mm-hmm. Right. But do the same thing because when you're stepping in, it's look. The foot and the elbow should land together. And even if you need to make it circular, right. Practice slowly. More. Right. More forward intent. Yeah. Everything about your countering is that when you as soon as you counter, they should get struck. As soon as you counter, they get struck. Right. Elbow. Right. Immediately. As soon as that foot lands, your punches land with your foot. Right. Yeah. No one will be able to take that. More likely you get a cracked sternum. อืม Right. So you see the importance of having that foot speed to get in on all your techniques. So when you pack, that's why you want that quickness. Yeah. Because you want to be prepared to keep moving with whatever they do. Right. So they can't get away or circle back around or to not prepare for them trying to backspin. Right. So that hand should be prepared for that backspin. So it should right on the back. When I try to backspin, อืม you should be prepared for it. So go slow. Right. Throw a punch. Try to backspin. อืม right here Right. You have a lot of boxers that they throw that อืม back punch, so you have to be prepared for it. That it's a possibility. Right. Not just the arm, because you could miss the arm. See the body. อืม The leg right there. I could miss this. I could miss this and get elbow. Miss this, get elbow. Right. like here Mhm. oh okay Right on the shoulder blade right there. Right. You're preventing me from turning back on you. And you're not letting me have any type of momentum. You're stuffing it right here. อืม Alright. So elbow control and controlling the body. Right. Put heat on your tan. Just tan. Same thing. Good. Position. Right. You want the person to be like, what the fuck? How did he get back there? Too late.
be at the level of, instead of me punching at your chest, we're going to raise it up to your face, to the realism, so you get used to that. And when it's high, you attack low, right? So these ribs, the floating ribs, that's elbow right there too. That same elbow. Right. Yeah. Remember, you want to demolish your person immediately. Yeah, that would, you hit me with that, fight over with. You want to know where it hurts at. So looking at the body, I look at the body like android, like I'm a cyborg. I know where all the spots that it hurts. It hurts there, the ribs, the groin, how to manipulate the neck, the arteries, how to put someone to sleep. All the places that it hurts, right? So you have to know these places that it hurts, where to manipulate the body, where when you turn the head, the body goes because the body doesn't want to get hurt. How to move the hip when you throw a punch. You can't fight that. Because I'm pushing you here and pushing you there at the same time. So, attack. Yes. Up. Right. So you're pushing here, up, higher, right. So this is what you're doing. You're pushing it in. Okay. So you see you can't fight it. Right. Yeah, I need a little water. When you see when you get this stuff right, is they can't fight it off. For this one, I'm looking for pushing up the shin up and pushing the back end. So you're pushing the back end, so you're pushing it when it's down and around. Right. Just to make the head, you're pushing the head up as if they were up against the wall and they couldn't go nowhere. So you're giving that, your hand is the wall. So, like I said, when you feel it, you see what it does, you're like immediately you try to get away from it. Right. And that's another reason you have to have sensitivity in a soft hand. If you don't want to hurt them, to punch in, you just want to softly go here and lay them down. Get on about the business. Right. That way you can say on camera, hey, I just pushed him out the way and I ran. You need that back brace as if it was a wall. So you're not letting them, when you're trying to hurt the neck, that's one thing. The other one is just laying them down. So you know, pick which one you're doing. Right. The other one is just, then you laying them on the ground. Kind of 50 and 50. Everything is yin and yang. Yep. Other side. So his fundamental is covered in the YouTube. What your applications are from your packs out. Like when you punch, the first thing you're attacking the balance right here. So
So have you off balance, you're not worried about this because your brain says regain the balance first. So it just leads right to there. อ๋อ Because everything is about getting him off balance at the point of touch. Right. So I couldn't fight it because the first thing I was fighting for my balance. Right. Same thing. Even you don't necessarily need the body, but you can put your knee in there or stick your foot behind them to help them go down if it was a really big person. Yes, right. That's that tripping right there. อืม I just got you to understand it first without that. So then you know if you feel that I need more force. So that's that circling step. Right. Joint lock from punch. Ah, you did that with one hand. You're practicing. I think I do it with the Rattan ring. I'm gonna show you. Punch. So this is one way. The other way, which is just one hand, punch again. อืม So you have two, the same entrance, punch. Same entrance. Which is no different than this. It's the same basic technique here. That way, or just come further up. So it's two different locks. Right. And then you can use that other hand if it's a big person, if you need leverage. Right. Mm-hmm. And then with that, whoop, onto the ground. ว้าว Just, right. It's been smelling good today. Huh? It's been smelling good today. Oh, it's the candy store of seeds. Oh. And earlier is when they like cooking this shit. Oh. So when I come here early, it's all I smell. I just want to go over there. Because on Saturday, it's nothing happening. Right. They probably close on the weekend. Mm. Or they're probably packaging on the weekend. So this basic technique here, punch. This leads to all of this. Mm. This leads to all of this. It's the same thing. So it's one technique that has many different applications. So where that came from, punch. This is how they got stabbed in the ribs right there. And if it was this hand, that's in the heart because it slide right through the ribs. Mm. Yeah. Everything that you do with your hands, you should be able to do with the knife in your hand. So when you pack, it's right here. And on and on and on. And to grab, you see that? You have these fingers here, so punch out. See, look, this is how I grab you with those fingers. Mm. This is how I get to. So do the drill with the. So, right, it's the same thing. Yeah, see, that's where that control comes from. By having weapons in your hand, you have to learn how to use your hooks and stuff.
So when you know the circular motion, know which way you're going. Either you're gonna pass, you can get there, or you're choosing to stay inside and deal with it there. So there's two different ways to go from inside to outside. Pass, right, or the white crane version that leads into joint locks from there. Roundhouse. Ooh, ooh. So it's after you learn all the fundamental techniques, and then we go into the individual joint locks, and then you start knowing how to apply them. Like when, same thing, go into that joint lock. Yes, so this is how you do it with the knives in your hand. Right. Punch. This is called clipping. So if I had a knife in my hand, punch. If I didn't want to cut you, go like this from here. So this is another technique. So instead of punch, you have that, right? But if I just want to clip and hold that, so I try to pull away. See how effective it is? Oh, clipping. Yep. Pack. So it's still the same. Pack to clip. cloud head. Yes, so you pack to clip, right? So when you clip that, see? So it's right. Do I press to the chest or toward this way? You're pinning it there because you have a weapon in your hand. So now you still can get to all this stuff. Because you can't do nothing with that, and then I could also take it out of your hand. Or so clipping becomes important later on down the line. You want it here, tucked in right there. See, because your wrist can clamp down on it like that. See, clamp right. That what prevents me from getting out. Just the wrist too. Everything is about the wrist. Right. And it's just that momentarily, you just need to control them momentarily to jug. Yep. Or stab. And because it's a fight, punch, it's you know. Yeah, that's painful. Get in there, right. That's what the chain punch is about, to teach you to stay on one thing until they crash in. They might be able to take that first one, but when they keep coming in that same spot, the glass is shattered. Just like when a person try to stab you, they the same mentality. Right. Or slice the throat. Right. Which is the same thing as a back. Right. So it's where all those hand techniques come from. See, once you put the weapons in your hand, then it makes sense. Yeah. Flip the knife over, bottom grip. So then that's your fook hand. Watch. Punch. So I still pack with my fook, but I can also punch again. Right. So you're using the knife, right, as the hook right there to pull me open. Right. Exactly. So
get better to full hand. So throw your arm out. See, I use that to hook it right there. See, I'm still able to pull you in with that hook. So my hand does the same thing. Punch. อืม So this is where those fingers come into play. Right. Even punch. Even just, this is another way to get this. So I pulled you into the strike. Punch. อืม This hand. This hand. Put that behind your back. Now punch. See, you deflect it, right. So that's the same thing, punch. The same action, but now you're learning to lead them out. อืม Everything is about unbalancing. See, you took me off balance. And you led me into the strike. Down. See, this is a whole nother way of fighting. So now you're fighting with your fooks, which is what? Mantra style or monkey style. So play with this way. Fook. You think of everything in terms of your fook. Right. And then this over here would come, or slice, and then stab. Everything is a slice, stab, or stab, slice. อืม Right. Mm-hmm. Use your fooks. Outer fook. อ่า Right. All these techniques are interchangeable. It all depends on how the style. So when you punch, the monkey, mantis, the hooks, see, pull you off balance. Look, you let that go, so then I have this lock. Ooh. Right. Yeah. Even from this tech. Say your fist is balled up, and I can't get you to loosen that, right? So I hit you in the shoulder plexus, that loosens, and then I take it here. อืม From here, อู้ right. Go a punch. Just get used to this. Double foot. Right. Punch. Make sure that you're feeling what you want to do. See, from here, I can take the slack out. See how your bone popped? I pulled it out of the Yeah. socket. So right. Right. So when you do that, you're leading me off balance first. Right. So it would be fook down and around. Yes. เจ้า Right. See, I can't get away from it. That's pump. Now be able to do double pack. Punch. Punch again. Oh, pack, Double pack. Punch. That
often is that that way you're in position to do whatever you choose to do, grab, pull, right? So you want that. And dance, the waltz. You want to harmonize with your opponent. You want everything to be seamless. Punch. Punch again. 2, in, feel. Right. See, a most important aspect of fighting, people struggle with you. So you have to anticipate how people struggle to take the struggle away from them. So, like I say, take the slack out, you cinching them up. There's no escape. You have control. So what do you do? You put them on that ride. Right. Right. Move. You feel the difference? Pick one and just practice just one for right now. Right. Right. Not yet. I'm gonna cut the live.เราเจอกันนะครับ สวัสดีคลิป สวัสดีครับเดี๋ยวมาไลฟ์ฟัง It's like what 2 a.m. in the morning already. Damn. Yes. Maybe what? 16. Damn, all right. Y'all still here with us? Yeah.